สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับเปิดภาพกว้างมาคุณผู้ชมคงรู้แล้วนะฮะว่าประเด็นที่ผมจะพูดคุยวันนี้แน่นอนที่จะถกกันเรื่องของการเมืองครับต้องบอกเลยนะครับว่าสถานการณ์การเมืองสำหรับรัฐบาลเนี่ยโอ้โหร้อนแรงดุเดือดเหลือเกินนะฮะเขาบอกว่าร้อนแรงคล้ายๆผักบุ้งไฟแดงยังไงก็ไม่รู้นะครับหลากหลายประเด็นนะฮะเรื่องกันที่โศกนาฏกรรมนะที่โรงเบียร์ตอนนี้นะฮะยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น31รายแล้วนะครับตอนนี้มันลามกลายเป็นกระแสบีบให้ท่านนายกรัฐมนตรีลาออกครับจนคุณอนุทินเนี่ยฉุนจัดนะฮะวีนกลับใส่นักข่าวด้วยนะครับคุณผู้ชมครับในประเด็นนี้เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมแต่ต่อด้วยปมร้อนคดี Forex นะฮะที่อยู่ศาลอาญาก็เบรกหัวทิ่มเลยเขาพูดอย่างนี้ยกคำร้องครับยกคำร้องอะไรนะฮะคำร้องออกหมายจับคุณป้อมพาวุฒินะฮะและมีการให้เหตุผลบอกว่าต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกใช้เป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งทางการเมืองนี่มีความคิดที่จะกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือเปล่ากรณีของคุณป้อมพาวุฒิเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากนี้ยังมีความพีคกับคดีพ่อทิพย์ฟอกสัญชาติให้กับทารกจีนครับที่จู่ๆเช่นเดียวกันท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็สั่งยกเลิกแถลงข่าวฟ้าผ่าทั้งที่เขาจัดเตรียมสถานที่แถลงข่าวไว้สวยงามสวยหรูมีแบ็คดรอปมีไมค์มีป้ายทุกอย่างเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกหน่วยงานเกี่ยวข้องก็มาเตรียมตัวกันแล้วนะครับแต่อยู่ดีๆก็ยกเลิกเทครับใช้คำนี้ไปร่วมอีเวนต์เผายาเสพติดแทนก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแต่หนักที่สุดคุณผู้ชมต้องยกให้มหากาพย์โกงสอบท้องถิ่นหลังมีการรวบตัวการใหญ่ดร.วินที่ตรวจสอบพบโปรไฟล์หรูเส้นสายโยงใยไปถึงหัวหน้าคณะทำงานของรัฐมนตรีด้วยนะครับและอาจจะมีลมใต้ปีกจากนักการเมืองท้องถิ่นฝากฝังมาจนสุดท้ายทำให้ท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินถึงกับอ้ำอึ้งและน่าเครียดอย่างเห็นได้ชัดตอนที่ผู้สื่อข่าวไปถามล่าสุดกสทครับสั่งเชือดฟ้าผ่ามีมติเพิกถอนรายชื่อข้าราชการที่มีคะแนนผิดปกติ 5,814 รายครับ 5,814 รายเป็นข้าราชการที่ถูกถอนโอ้ยประเทศเราไปยังไงกันต่อยังไม่จบคุณผู้ชมยังมีดราม่าเรื่องของปลากระป๋องอีกก็กลายเป็นไปตรวจ DNA ปลากระป๋องออกมาเฮ้ยอันนี้มันปลาหมอคังดำนี่หว่ามันไม่ใช่ปลาซาดีนนี่หว่าเอาตกลงมันยังไงรวมถึงข้าวราดแกง40 บาทของคุณสุปจีอีกต้องถอยก่อนละครับคุณผู้ชมครับนักการเมืองก็เป็นที่จับตาของสังคมเพราะฉะนั้นสื่ออย่างเราก็จับตาเช่นเดียวกันกับการเมืองไทยมาวิเคราะห์ประเด็นต่างๆกับ2กูรูทั้งด้านการเมืองนะครับผมขออนุญาตแล้วกันนักวิชาการอิสระก่อนเลยนะครับ อาจารย์ศิโรจน์ คำไพบูลย์ครับสวัสดีครับคุณทีนสวัสดีครับพี่ตู่ครับอีกท่านหนึ่งครับแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนนะครับคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ครับสวัสดีครับคุณตู่ครับมีคุณผู้ชมทักมาบอกโอ้เนี่ยอาจารย์ศิโรจน์กับคุณทินต้องสนิทกันแน่ๆเลยเป็นเพื่อนสนิทกันเห็นมารายการจริงๆเตรียมจะแต่งงานกันครับแต่ติดอยู่อย่างเดียวคือเขามีครอบครัวแล้ว ถ้าอย่างนี้คุณตู่กับผมก็ต้องสนิทกันใช่ไหมมารายการเราก็มาบ่อยก็เลยคุยกันรอบๆว่าจริงๆนักวิชาการหรือนักวิเคราะห์การเมืองเนี่ยจะมีอยู่แค่หยิบมือเดียวคือความจริงมีมากแต่ว่าก็ไม่พร้อมที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์คือการวิจารณ์อย่างนี้เนี่ยนะคนที่ไม่เข้าใจจะคิดว่าเฮ้ยคุณวิจารณ์คุณได้ออกทีวีมันมีความสุขแต่ไม่ใช่นะคือคนอย่างผมอย่างพี่ตู่จตุพรหรือคุณทินเนี่ยนะครับเราวิจารณ์คนที่มีอำนาจนะแล้วใครเป็นคนมีอำนาจเราก็วิจารณ์อย่างเงี้ยทุกวันที่เราวิจารณ์เนี่ยนะเราก็ถูกคุมคนมีอำนาจทุกยุคนี่เหม็นหน้าคุณอยากโดนคนมีอำนาจเหม็นหน้าไหมล่ะไม่รู้ว่าเหม็นไม่เหม็นแต่ตอนนี้นายกท่านฉุนสื่อไปจี้เอาประเด็นแรกนะฮะคุณผู้ชมครับคุณอนุทินฉุนสื่อจี้ถามบอกว่าให้ลาออกมท.1 เพื่อรับผิดชอบกรณีไฟไหม้โรงเบียร์นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งล่าสุดผู้เสียชีวิต31 รายบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองแล้วนะฮะผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามท่านนายกกับกรณีไฟไหม้นะครับคุณผู้ชมครับ
และในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเอาแบบตรงไปตรงมาจะพิจารณาลาออกจากตำแหน่งหรือไม่เพราะว่ามีกระแสข่าวที่ตอนนี้มันกลายเป็นประเด็นนะบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้ท่านลาออกไปเลยคุณอนุทินตอบคำถามนี้ว่าอย่างไรฟังครับ มันจะชีวิตขาดสิทธิ์ทางนั้นท่านก็จะพิจารณาเราออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าคำถามต่อไปคำถามที่ไม่มีเหตุมีผลคำถามที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะมาทำให้เกิดอารมณ์เกิดอะไรมันไม่ควรถามเราต้องเป็นมืออาชีพเหมือนกันนะน้องนะหลายครั้งแล้วนะคำถามต้องเป็นมืออาชีพนะฮะหลายครั้งแล้วนะน้องนะคุณตู่จตุพรเอาตรงๆอ่ะให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกกับท่านคุณจะตอบว่าไงถ้าเจอคำถามแบบนี้คือความเป็นจริงอ่ะไฟไหม้แต่มันไม่ต้องรับผิดชอบถึงขั้นลาออกคือในอดีตสมัยยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ครับต้นเพลิงถูกประหารนะไฟก็หยุดไหม้ไปพักใหญ่แต่ว่านั่นคือยุคเผด็จการครับคือผมดูว่าภาวะการสะสมในแต่ละเรื่องราวคือเรื่องของไฟไหม้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่โศกนาฏกรรมมันช็อกที่ผมเล่าก่อนเข้ารายการว่าผมมีโอกาสติดคุกกับเจ้าของสันติก้าผับว่าเขากำลังจะเลิกกิจการอีก3 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าก็เป็นโศกนาฏกรรมที่คาดไม่ถึงเลิกกิจการหมายความว่าตอนนั้นเขาวางแผนว่าปิดละก็คือฉลองครั้งสุดท้ายวันสุดท้ายแล้วว่าอีก3 ชั่วโมงผมกำลังจะเลิกซันติก้านี่นะฮะครับโอ้โหแล้วเกิดโศกนาฏกรรมคือถ้าเราได้อ่านหนังสือเรื่องหลายชีวิตของหม่อมคึกฤทธิ์จะเข้าใจว่าที่ไปเรือล่มตายด้วยกันบางทีมันเป็นเรื่องชะตาอย่างหนึ่งแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับผมว่าเราไม่ต้องพูดถึงบทเรียนเพราะมันเลยบทเรียนมันต้องเป็นบทสอนละคือผมไม่ได้วาดหวังว่าเราจะต้องรอกลไกอะไรแล้วแต่ว่าร้านค้าต่างๆจะต้องแข่งขันเรื่องความปลอดภัยร้านไหนไม่มีระบบป้องกันอัคคีภัยคนก็ไม่ต้องเข้านะครับถ้ารอเนี่ยนะครับกลไกเข้าไปตรวจนู่นนี่นั่นนะครับก็อาจจะมีปัญหาแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดใครก็ไม่อยากให้เกิดแต่ว่าต่อไปนี้พอมันมีเหตุประชาชนเขาเลือกได้แต่ว่าคำถามนี้ที่ไปถามนายกรัฐมนตรีว่าลาออกไหมท่านรับผิดชอบหน่อยคือความจริงเนี่ยคือการสะสมเรื่องราวความเครียดมันเรื่องราวมันมากนะนายกก็พยายามที่จะคลายเครียดไปดูดนตรีลุกขึ้นเต้นบ้างเล่นดนตรีเป่าดนตรีแต่แววตาก็บอกว่ามันรับเรื่องแต่ละอย่างว่ามันเริ่มน้ำหนักมันเริ่มมากกันตามลำดับเพราะฉะนั้นนะครับมันต้องควรที่จะมีคนคอยที่จะช่วยในการอธิบายนะครับในแต่ละประเด็นอธิบายก็คือหมายความว่าพูดทั้งให้เห็นทั้งภาพคือแต่ละคนที่ทำหน้าที่ในการพูดแทนนายกเนี่ยคือพูดเป็นการจิ๊กซอว์แยกส่วนคือความจริงเนี่ยนะครับนายกต้องมาพูดแบบนี้แบบจิ๊กซอว์แยกส่วนแต่ว่ามันต้องมีมือที่สามารถที่สร้างความเข้าใจของคนแต่ละคนและคำถามนี้เขาถามบอกก็มีหน้าที่จะต้องดำเนินคดีความแล้วก็ดูแลคนนะครับอย่าให้ตั้งถึงขั้นขนาดนี้มันเป็นเรื่องความรับผิดชอบนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าอารมณ์ที่มันสะสมความเครียดมันจะทวีคูณเข้าตามลำดับจึงมีอาการนี่ก็ถือว่าน้อยนะครับบางคนอาจจะหนักกว่านี้ด้วยซ้ำอาจจะหลุดมากกว่านี้คุณนุ้งอิงก็เห็นไหมตอนที่เห็นมีอาการไหมทุกคนคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีมันก็มีวันที่ควบคุมไม่ได้เพราะหลายเรื่องมันมากนะครับนี่ก็ขึ้นสู่อาการนี้เพราะฉะนั้นต้องบริหารการจัดการเรื่องความเครียดให้ได้คือถ้าใจยังไม่นิ่งนุ่นไม่นิ่งก็อย่าเพิ่งออกมาพบสื่อสินะครับแล้วก็ต้องพร้อมเผชิญในการตอบทุกคำถามอย่างสบายถ้าอย่างนี้อาจารย์ศิโรจน์ถ้าอาจารย์ศิโรจน์เป็นนายกรัฐมนตรีจะตอบคำถามยังไงถ้าสื่อถามมาอย่างเงี้ยก็ผมว่าจังหวะแรกที่นักข่าวถามนะครับว่าให้นายกจะพิจารณาตัวเองลาออกไหมจากกรณีไฟไหม้เนี่ยแล้วนายกขอคำถามอื่นเนี่ยมันจบแล้วจังหวะนั้นเนี่ยนายกสวยแล้วคือบอกขอคำถามอื่นคือการปฏิเสธคำตอบนั้นเนี่ยในแง่นักการเมืองเนี่ยโอเค complete และแต่พอ complete คือรู้แล้วว่าไอ้นั่นคือเรื่องที่ควรพูดว่าขอไปคำถามอื่นเนี่ยความเป็นอนุทินความเป็นคนมีอารมณ์เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาไงก็เลยต้องขอสวนกลับไปจังหวะนั้นเนี่ยพูดตรงๆนายกพลาดนะครับผมเข้าใจนะครับว่าคือการบอกว่าเรื่องไฟไหม้ให้นายกต้องออกเนี่ยแรงไปนิดนึงมันไกลไปนิดนึงนะครับถ้าบอกว่าท่านออกเนี่ยถ้าเป็นเรื่องอย่างกงสอบท้องถิ่นเนี่ยนะครับผมอยากเห็นนะครับนักข่าวคนเดียวกันถ้าเกิดวันรุ่งขึ้นถามว่านายกจะลาออกไหมเรื่องกงสอบท้องถิ่นที่ยังแก้ไม่จบอย่างเงี้ยผ
ผมว่านายกเนี่ยอาจจะไม่โกรธขนาดนี้ แต่พอเป็นเรื่องไฟไหม้เนี่ยหนึ่งมันไกลตัวนายกใช่ไหมครับสองพอมันไกลตัวนายกอาจจะรู้สึกว่ามาหาเรื่องหรือเปล่า แต่นักข่าวต้องย้ำนักข่าวมีสิทธิถามนะครับเพราะหน้าที่นักข่าวคือคำถามนะครับจะเป็นคำถามที่นายกชอบหรือไม่ชอบเนี่ยคนเป็นนายกสำหรับผมนะครับต้องเก็บไว้ในใจนะครับนักข่าวถามไม่เหมาะให้สังคมตัดสินเอง แต่นายกเนี่ยไม่ควรจะเป็นคนที่ไปทะเลาะไปต่อปากต่อคำกับนักข่าวผมว่าช็อตที่นายกไปต่อปากต่อคำกับนักข่าวเนี่ยนายกพลาด ไม่ควรจะไปต่อปากต่อคำพูดว่าขอไปคำถามอื่นเนี่ยเหมาะและ full stop แค่นั้นเนี่ย คือชัดเจนแล้วแหละ ชัดแล้ว ด้วยตัวมันเอง ใช่แต่พอนายกกลับมาสวนเนี่ยผมว่าไม่ค่อยดีแล้วบางคนกองเชียร์เพื่อไทยก็เที่ยวว่าโอ้โหสมัยอุ้งอิงพูดเนี่ยสื่อเอาตายแล้วทำไมพออนุทินพูดเนี่ยสื่อยังไม่เห็นตอบโต้กัน มันก็จะเริ่มมีกระแสแบบนี้ครับว่าสื่อเนี่ยควรจะออกไปเล่นคุณอนุทินให้หนักมากขึ้นจากฝั่งเพื่อไทยที่เขารู้สึกว่าสมัยอุ้งอิงถ้าพูดแบบนี้สื่อประชาทันกันแล้ว ขยี้แล้ว ขยี้แล้วเพราะฉะนั้นผมว่านายกเครียดอย่างที่พี่ตู่แกพูดเนี่ยถูกแต่นายกเนี่ยต้องเก็บอารมณ์นะครับเพราะยังไงนักข่าวก็เด็กกว่านายกเนี่ยใช่ไหมนักข่าวอายุอย่างมากก็30นายกจะ60แล้วอะอายุมากกว่านักข่าวครึ่งหนึ่งเนี่ยการเก็บอารมณ์คือคุณสมบัติของผู้นำอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วนายกก็คงเห็นว่าผู้นำในอดีตเนี่ยเวลาสวนนักข่าวเนี่ยมันไม่ใช่ภาพของคนที่เป็นผู้นำแล้วมีวุฒิภาวะบางทีเป็นนายกต้องเก็บอารมณ์ถึงโกรธก็ต้องเก็บครับแต่นอกจากบอลที่บ้านเอาหรือว่าไปเป่าแซกทั้งวันไประบายอารมณ์ที่แซกโซโฟนเอานะครับแต่นอกจากประเด็นดราม่าแล้วนะฮะนายกมีการสั่งให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งทบทวนเรื่องของการจัดโซนนิ่งสถานบันเทิงใหม่ทั้งหมดนะฮะทวนกันนิดนึงนะฮะจัดโซนนิ่งเมื่อวานนี้เราพูดไปในรายการแล้วนะฮะโซนนิ่งมีทั้งหมด3โซนด้วยกันถูกต้องไหมฮะที่เป็นสถานบันเทิงสามารถที่จะจัดได้นะครับก็มีตรงพัดพงษ์ใช่ไหมบางรักตรงนั้นนะฮะแล้วก็รวมถึงเพชรบุรีตัดใหม่ตรง RCA แล้วยังมีรัชดาภิเษกนะครับนั่นคือ3โซนนิ่งตรงนี้เป็นข้อจำกัดหรือเปล่าที่ทำให้ร้านอาหารแปลงร่างเป็นสถานบันเทิงนอกโซนนิ่งถูกต้องไหมฮะคือโซนนิ่งที่ว่านี่โบราณมากนะใช่ยุคมันเปลี่ยนแปลงคนไป RCA เนี่ยยุคพวกเราเนี่ยกับยุคปัจจุบันนี่คนละเรื่องแล้วนะครับปัจจุบันไปกินได้แต่ไอ้หมาล่าแล้วนะครับมันไม่ใช่ตึ๊ดไม่ได้ยินแล้วไอ้ตึ๊ดนั่นยุคมันเปลี่ยนบางรักนี่ก็โคตรโบราณมากยุคมันเปลี่ยนเนี่ยท่านเลยบอกไงให้ไปทบทวนจัดโซนนิ่งใหม่โดยท่านมองนะบอกว่ากฎหมายเดิมที่ห้ามตั้งอยู่ใกล้โรงเรียนหรือวัดในระยะ2 กิโลเมตรเนี่ยไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงในกรุงเทพแล้วฟังเสียงท่านหน่อยครับคือในส่วนของกทมเนี่ยมันเป็นเรื่องโซนนิ่งอยู่กับตำรวจแล้วก็ทางกทมเดี๋ยวก็พยายามจะให้เขาดูที่ปรับว่าตรงไหนมันเหมาะสมยังไงพอบอกให้เขาปรับเขาก็บอกโอ้ถ้ายึดกฎหมายเดิมอะไรนั้นต้องอยู่ห่างโรงเรียนไม่เกินกี่กิโลห่างวัดไม่เกินกี่กิโลปรับไปตรงไหนก็ปรับไม่ได้หมดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งดูด้วยว่าเราจะแก้ไขยังไงอาจจะต้องแก้ไขกฎหมายหรือเปล่านะครับคือยุคสมัยมันเปลี่ยนไปก็ผมก็ได้ให้คนไปศึกษาอยู่ว่าจะปรับยังไงพอเขากลับเข้ามาทีบอกปรับได้ค่ะแต่ว่าหลักเดิมไม่ต้องเปลี่ยนไปเยอะอยู่โรงเรียนใกล้โรงเรียนไม่ได้อยู่ใกล้วัดไม่ได้มันตรงไหนอ่ะที่มันไม่ใกล้วัด2 กิโลมันอยู่ตรงไหนในกรุงเทพมันก็ใกล้วัด2 กิโลใกล้โรงเรียน2 กิโลนั้นนะก็คงต้องว่ากันใหม่ตอนนี้โซนนิ่งที่ถูกต้องยังมีอยู่ในกทมมีอยู่2-3 ที่มั้งข้าวสารกับ RCA นะว่ากันไปแล้วที่อื่นๆก็ต้องทำตามกฎหมายถ้าไม่อยู่ในโซนนิ่งก็เปิดได้ถึงเท่าไหร่เที่ยงคืนใช่ไหมมีมหรสพไม่ได้อย่างนี้นะคุณผู้ชมท่านนายกบอกในระหว่างที่ยังไม่ได้แก้กฎหมายความหมายคือไปศึกษานะว่าจะแก้ยังไงนะแต่ในระหว่างนี้เนี่ยย้ำชัดนะว่าสถานประกอบการที่อยู่นอกโซนนิ่งนะฮะห้ามมีมหรสพเด็ดขาดต้องปิดตามเวลาก็คือเที่ยงคืนแต่ในความเป็นจริงแล้วคุณผู้ชมครับคุณตู่จตุพรอาจารย์ศิโรจน์ด้วยความเป็นจริงแล้วมันจะทำได้ขนาดนั้นหรือเปล่าว่าปิดเที่ยงคืนแล้วก็ห้ามมีอย่างกรณีของโรงเบียร์อย่างเงี้ยเปิดถึงตี 2 ตี 4บ้างตามรายงานข่าวที่มีเข้ามามีดนตรีมีอะไรกลายเป็นแบบว่ารีสตอรองแต่กลายเป็นผับเป็นบาร์เป็นสถานบันเทิงแทนอยู่นอกโซนนิ่งและก็เป็นช่องว่างหรือเปล่าในการเรียกรับผลประโยชน์กลายเป็นว่าตรงนี้แหละฮะมันจะทำให้การเรียกรับผลประโยชน์มากกว่าเดิมหรือเปล่าถูกต้องคุณตู่เพราะนี่ครับการที่มันมีช่องว่างทำให้ระบบสวยมันเกิดขึ้นครับเวลานี้เนี่ยนะครับคนที่จะเปิดผับเนี่ยลองไปศึกษาดูผมเคยถามบรรดาน้องๆที่ไปเปิดเนี่ยแล้วก็เลิกเปิดทั้งที่เขาลงทุนอย่างโมโหลานเขาบอกว่านะครับเดิมเนี่ยเขาจ่าย13 หน่วยงานเนี่ย13 หน่วยงานจ่ายนี่คือจ่ายอะไรจ่ายสวยดิ13 หน่วยงาน13 หน่วยนะครับไม่จ่าย1 หน่วยก็พัง
ต่อมาจาก 13ไอ้ชุดไหนก็ไม่รู้ว่าอยากจะได้เพิ่มอีก 3 เป็น 16 แค่นี่นะครับหน่วยละ 5,000 ต่อเดือนเนี่ย มันเท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้วนะครับบางเดือนมีกรณีพิเศษขึ้นมาอีก นั่น ขณะที่ยอดการขายมันไม่แน่นอน แต่ยอดสวยเนี่ยชัดเจนนะครับอย่างมากก็เสมอแล้วก็มากกว่าเดิมทั้งสิ้น ใครก็อยู่ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยที่นายกให้ไปศึกษานั่นถูกแล้ว อ่าฮะ ก็ยอมรับสภาพความเป็นจริงเสีย อ่าฮะ และกำหนดเวลาที่เป็นจริง ฮะ อย่าให้เกิดช่องว่าง ฮะ เพราะช่องว่างมันก็เกิดปัญหาอย่างที่ว่านะครับตั้งแต่การตรวจตราตั้งแต่ไรสารพัดอะนะครับผมก็เลยมีความคิดว่าไอ้เรื่องนะครับเรื่องจะเข้าร้านไหนให้เป็นเรื่องของประชาชนตัดสินละแต่ว่าไอ้เรื่องเนี่ยนะครับการกำหนดโซนนิ่งเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับภาวะความเป็นจริง ครับ ณปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ เหมือนคนไป RCA เมื่อ 20 ปีที่แล้วอะ อ่า หรือคนไปพัดพงเมื่อ 50 ปีที่แล้ว มันคนละเรื่องกับวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าก็เอาความเป็นจริงเพื่อลดช่องว่าง เพื่อจะได้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด อาจารย์ศิโรจน์คิดว่ามันจะแก้ได้ไหมกฎหมายนี้ เพราะมันอยู่กันมานานเหลือเกินนะแบบนี้นะแล้วหมายความว่าอะไร เพราะมันอยู่แบบนี้ไง มันเลยมีช่องว่างของการรับสวยไงถ้าสมมุติเกิดทำจัดโซนนิ่งดีๆทำให้มันถูกสวยมันหายไปอ้าวแล้วคนที่รับสวยจะอยู่ยังไงล่ะครับคิดยังไงฮะ ก็ผมว่าก็อย่างที่พี่ตู่แกพูดเนี่ยแหละครับ คือคนทำธุรกิจกลางคืนเนี่ยนะครับ เอาอย่างพรรคพวกที่ผมรู้จักเส้นผลโยธินแล้วกันเขาบอกอย่างเงี้ยพี่พวกผมพอเปิดร้านปุ๊บนี่นะมากันเลย มากันเลย เปิดร้านปุ๊บร้านเปิดปุ๊บมากันเลย ทุกหน่วยนะครับสีกากีก็มาถ้าเป็นยุคทหารยึดอำนาจก็สีเขียวก็มานะครับเขตเขิดมากันหมดนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยนะ มา ครั แสดงความยินดี ไม่ครับ มาเอากระเช้าดอกไม้ให้ มาคอยจับผิดแล้วก็บอกว่าถ้าน้องอยากได้การอำนวยความสะดวกก็เดือนละ 20,000ไอ้ราคา 5,000เนี่ยถือว่าน้อย นี่ต่างจังหวัด อ๋อต่างจังหวัด อ๋อ โอเคต่างจังหวัด โอเค เพราะว่าถ้าเรทในกรุงเทพเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยเปิดก็คือ 20,000นะครับอันนี้เป็นเกรดผับริมถนนนะ หมายถึงว่า ผับใหญ่ๆนะ ไอ้นี่มัน1 รายอะ หนึ่งรายหนึ่งรายหนึ่งราย ตอนนี้16 รายแล้วปัจจุบันเนี่ย ใช่แล้ว 20,000นี่คือราคาขั้นต่ำนะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นผับแบบใหญ่ๆอันนั้นอีกเลนหนึ่งนะไอ้นั่นรอบ อันนี้ เป็นแสน เรทพื้นฐาน เรทพื้นฐาน 20,000 ผับ ถ้าผับใหญ่ปั๊ ผับแบบเกรดตึกแถวริมถนน2 ห้อง 20,000นะครับทีนี้กลับมาเรื่องถามเรื่องโซนนิ่งผมคิดว่าตอนนี้มันเกิดความสับสนเรื่องประเด็นแล้วนะครับสิ่งที่คนไทยกังวลตอนนี้คือเรื่องความปลอดภัยของสถานบริการ ที่มันถูกดัดแปลงจากร้านอาหารเป็นผับบาร์ใช่ไหมครับแต่นายกไปยกประเด็นเรื่องโซนนิ่งผมว่าโซนนิ่งตอนนี้ยังไม่ใช่ประเด็นใหญ่ที่ต้องมาเถียงกันประเด็นสำคัญตอนนี้คือว่าไอ้ร้านอาหารแบบนี้ที่มันแปลเป็นผับบาร์เนี่ยมันใช้วัสดุที่ไม่ปลอดภัย เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เขตกับตำรวจที่ต้องไปตรวจกวดขันอย่างเข้มงวดนะครับเรื่องโซนนิ่งก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งแต่ว่าวันนี้ปัญหาใหญ่คือร้านอาหารที่แปลงเป็นผับบาร์เนี่ยมันไม่ได้สร้างตามวัสดุที่มันควรจะเป็นใช่ไหมอย่างเคสนี้เนี่ยมัน โรงเบียร์เนี่ย วัสดุที่มันไม่ทนไฟ ติดไฟง่ายปุ๊บ มันติดไฟ เรียบร้อย ง่ายเพราะปัญหาใหญ่ตอนนี้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องโซนนิ่งเรื่องเวลาเปิดปิด แต่เป็นเรื่องของการปล่อยปละละเลยให้มีการทำผิดกฎหมายในการก่อสร้าง ไอการปล่อยปละละเลยตรงนี้เมื่อวานนี้ผมตั้งหัวข้อไว้นะครับว่าสวยบังตาหรือเปล่าถึงทำให้เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมแบบนี้อาจารย์ศิโรจน์มองยังไงคุณตู่มองยังไง ผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับและยังมีกรณีของคุณพาวุฒิอีกนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับตอนแรกท่านก็บอกว่าออกหมายจับใช่ไหมฮะกับใครอีกหลายคนปรากฏว่าศาลท่านบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณออกหมายเรียกก็พอเนี่ยและท่านยังบอกด้วยนะครับว่านี่เราต้องป้องกันการกลั่นแกล้งทางการเมือง เหตุการณ์ของคุณพาวุฒิเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือเปล่าทั้งสองท่านคิดเห็นอย่างไรพักสักครู่ช่วงหน้าครับทุกฝีมือล้วนมีคุณค่า ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยชุมชน โดยการสนับสนุนสินค้าจากศูนย์ส่งเสริมอาชีพคนพิการ ผ่านกระบวนการตัดเย็บที่ได้มาตรฐาน พิถีพิถันในทุกขั้นตอนผ้าคละลาย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ซ้ำใคร สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ทำไมกลิ่นเหม็นอย่างนี้เนี่ย กลิ่นเหม็นแบบนี้ต้องจัดการด้วย Apps Urinol Apps Urinol ดับกลิ่นโถปัสสาวะเพื่อรสนิยมและภาพลักษณ์ที่ดีให้ห้องน้ำของคุณ ส่งตรง
จากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณ กับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบาง กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส่งตรงอยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป 2 แบรนด์ดัง การันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณ แดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานี คัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่ สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส แก้ลมวิงเวียนยาหอมเม็ดซองแดงเวชพงศ์โอสถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมครับถกไม่เถียงครับยังอยู่กับคุณตูจตุพรและอาจารย์ศิโรจน์นะครับอาจารย์ศิโรจน์พูดประเด็นก่อนที่เราจะปิดเบรกเมื่อสักครู่นี้ไม่น่าสนใจนะครับเรื่องของโซนนี่คือเป็นเรื่องหนึ่งแหละคุณตู่นะฮะอาจารย์ศิโรจน์มันเป็นโซนเป็นเรื่องเนี่ยมันถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญแต่จริงๆสำคัญมากกว่านั้นคือเรื่องของความปลอดภัยของสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะสถานที่ที่ต้องรองรับคนเข้ามาเยอะๆ ใช่ ร้านอาหารเองก็ดีนะครับตอนเนี้ยมันถูกแปลงสภาพ เพราะมันอยู่นอกโซนนิ่งไงไม่สามารถที่จะให้เป็นสถานบันเทิงได้เขาเลยแปลงสภาพขอใบอนุญาตเป็นร้านอาหาร แต่การดำเนินการพฤติกรรมมันไม่ใช่ร้านอาหาร มันกลายเป็นผับเป็นบาร์เป็นสถานบันเทิงมีดนตรีมีนักร้องมีแบบเต้นมหรสพมีอะไรกันเต็มไปมากมายเลย ปัญหามันอยู่ตรงนี้มากกว่า ใช่ แล้วทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้ครับ ก็เพราะคนที่อนุญาตให้ทำหลับตาข้างหนึ่งหรือเปล่า ก็ใช่ เพราะว่า ครับ มันมีสวยบางตาอันนี้ข้างเดียวนะบางทีเขาบังสองตาเลยมองไม่เห็นเลย ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับผมเจอพรรคพวกที่เขาอยู่ในพื้นที่ซึ่งคือเขตเนี่ยมีทั้งคนที่รีดไถและไม่รีดไถนะครับในกรณีของเจ้าของผับดังแห่งหนึ่งนะครับที่เป็นรุ่นน้องเนี่ย ครับ แล้วเป็นผับดังมากพูดไปแล้วคนรู้จักเลยเนี่ยเคสเนี่ยโชคดีเจอพื้นที่ซึ่งเขตไม่รีดไถนะครับแล้วเขตไม่รีดไถเนี่ยมาตรวจนะครับปีหนึ่งตรวจ4 ครั้งในเคสเนี่ยเขาชอบมากเลยเพราะเขาเป็นคนที่เป็นผู้ประกอบการที่ดีไง ตรงชิ้นน่ะ ตรงชิ้นนะครับชอบมากเลยพี่มาตรวจผมเยอะๆพี่ชอบ คนที่จะต้องมาตรวจมีทั้งสำนักงานเขตนะครับแล้วก็มีทั้งสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ทั้งสองส่วนอยู่ภายใต้กทมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดได้ผอ.เขตที่ขยันนะครับแล้วตรงไปตรงมาเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้สิ่งที่อาจจะต้องไปคุยนะครับอาจจะต้องถามอาจารย์ชาติ ว่าวันนี้เรื่องของเขตในกทมเนี่ยสำนักงานเขตต่างๆเนี่ยมีการปล่อยปละละเลยให้เขตต่างๆเนี่ยครับทำการมองไม่เห็นหลับตาข้างเดียวกับสถานประกอบการในลักษณะนี้หรือเปล่าแล้วอาจารย์ชาติต้องไปไล่ดูแล้วว่าสำนักงานเขตต่างๆนะครับและสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของอาจารย์ชาติเองเนี่ยครับไปไล่ตรวจผับสถานบริการทั้งหมดเนี่ยเข้มข้นขนาดไหนเพราะถ้าตรวจปุ๊บเนี่ยมันเห็นอยู่แล้วว่าผิดคือเคสผับที่ไฟไหม้เนี่ยนะครับแค่เราเห็นภาพถ่ายเราก็สงสัยแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงมันเปิดอย่างนี้ไงเพดานมันเตี้ยอย่างนี้ได้ยังไงใช้โต๊ะเก้าอี้เป็นไม้ทั้งร้านอย่างนี้ได้ยังไงใช้ฝ้าแบบนี้ยังไงคือถ้าคุณตรวจปุ๊บมาคุณเห็นคำถามคือไอ้คนที่มีหน้าที่ตรวจมันไม่เห็นเพราะอะไร1มันไม่ตรวจ2ตรวจแล้วมันเห็นแล้วก็บอกว่าเมื่อผมเห็นว่าพี่ผิดพี่ให้ผมเดือนละ30,000แล้วผมก็จะปล่อยผ่านใช่ผมคิดว่าในกทมเนี่ยจำนวนมากเป็นแบบนี้รู้ว่าผิดแต่ปล่อยผ่านเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเช็คบินทั้งตำรวจและสำนักงานเขตว่ารับอะไรหรือไม่อะไรอันนี้คือนครบาลผมขอไปภูธรนิด ครับ เพราะว่าพี่ตู่บอกว่านี่สวยนี่ต่างจังหวัดนะต่างจังหวัดนะหัวละ 5,000 นี่คือต่างจังหวัดนะ16 หน่วยงานละ 5,000 ที่ต้องจ่ายทุกๆเดือนนะฮะคราวนี้พอมาที่ภูธรเราก็จะเกิดคำถามเหมือนกันนะว่าอ้าวแล้วคนที่ไปตรวจอะทำไมถึงเรียกรับเงิน เพราะเขาลงทุนหรือเปล่าลงทุนคือความหมายคืออะไรฮะอย่างกรณีกงสอบไงเพราะเขาลงทุนไปเยอะเขาต้องถอนทุนไงก็เลยกลายเป็นช่องว่างจริงๆมาดูต้นตอจริงๆมันอาจจะมาจากเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเลยนะคือตั้งแต่แรกนะครับวันนี้เราเห็นตั้งแต่แรกเข้าและระหว่างทางวิ่งเต้นแต่งตั้งโยกย้ายทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น ทีนี้เนี่ยนะครับวันนี้ต้องมองประเทศไทยแล้วนะเรากำลังจะเป็นประเภทวันชนวันเดือนชนเดือนปีชนปีงบประมาณแผ่นดินเนี่ยรายรับเท่ากับค่าใช้จ่ายพอดีเป๊ะเลยค่าใช้จ่ายที่ว่าก็คือเงินเดือนงบผูกพันนะใช้หนี้ดอกเบี้ยเงินต้นเสมอกันแต่ว่ากฎหมายบัญญัติว่าจะต้องมีงบพัฒนา 20%ทีนี้เมื่อมันเก็บได้เท่านี้ต้องกู้ในเรื่องของการพัฒนา
ดังนั้นเนี่ยนะครับในแต่ละประเทศที่เขายกเครื่องเนี่ยอย่างเวียดนามเขาลดจำนวนข้าราชการนะควบรวมจังหวัดของเรานี่เพิ่มข้าราชการ ฮะ ทั้งที่เนี่ยครับการเพิ่มเขาเห็นนะครับกรณีไอ้ท้องถิ่นเนี่ย ครับ นี่ไงความอยากที่จะเพิ่ม ผมไม่เชื่อว่าเวลานี้ท้องถิ่นอยากจะได้คนเพิ่ม เพราะค่าใช้จ่ายงบประจำนี่มันมาก งบอุดหนุนก็น้อยลงปีนี้กับสภาพงบประมาณเป็นอย่างนี้เนี่ยทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อทุกลองไปดูเนี่ยแต่ละอาชีพเนี่ยล้วนแต่มีการนะครับนี่แรกเข้าต่อมาระหว่างทางนี่วิ่งเต้นกันมากที่สุด และไม่ใช่เฉพาะกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ครับ ลองไปดูได้คนทำเรื่องนี้เนี่ยนะครับทำไมเขาแปะยศชั้นประทวนแปะหน้าล่ะลองไปศึกษาดูแต่มันนะครับทั้งที่เขามีด็อกเตอร์ตามหลังนะเห็นไหมว่าอาชีพก่อนหน้านี้คืออะไร คือต้องสืบสาวราวเรื่องนี้นะครับ เห็นไหมคนผมไม่ได้ไปว่านี่นะครับ เป็นด็อกเตอร์แล้วจะเป็นใส่จ่าทำไมมีเหตุผลอะไรไหมทำไมเห็นไหม น่าคิดนะ เห็นไหม น่าคิดนะ มันต้องมีลักษณะพิเศษสิผมเนี่ยก็อยากบอกว่าถึงไหนเนี่ยนะครับประเทศมันควรที่จะปฏิรูปใหญ่หรือขนาดปฏิวัติหรือจะเรียกอะไรก็ได้ ยกเครื่อง ยกเครื่อง โอเค เพราะนี่นะครับถ้าไม่ลดนี่มันชนเพดานแล้วนะและต้องกู้ทุกปี กู้ทุกปีแล้วปัญหาว่า แล้วใครจ่ายอ่ะ แล้วเพดานนี่เหลือ 2% ต้องขยายเพดาน แล้วต่อไปเนี่ยนะครับมันก็จะต้องทะลุหลังคา เพราะว่าถ้าไม่คิดทำอะไรเลยในประเทศมันไปไม่ได้แล้ว คือวันนี้เนี่ยคุณผมดูหน่วยงานมันซ้ำซ้อนกันหมดเรื่องการใช้คน ส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น และระหว่างส่วนท้องถิ่นด้วยกันเองคืองานที่ถ้าใช้คนเพียงแค่คนเดียวเนี่ยรัฐบาลจ้าง10 คน ใช่ ถังแตกก็สิอย่างเงี้ย นี่จ้าง10 คนจริงๆและอยู่ในสภาพแบบนี้นี่ไม่นับบวกลูกจ้างอะไรสารพัดผมไม่ได้ไปขัดขวางอาชีพเขานะแต่ว่าถ้ารัฐบาลจะจัดการอะไรเอาคนที่มีคุณภาพก็ต้องจ่ายค่าชดเชยให้เขาไปประกอบอาชีพอย่างอื่นนะครับคือบ้านเราเนี่ยนะครับความจริงเนี่ยศาลเนี่ยเขาคิดถูกแล้วคัดเลือกตามคุณภาพ คุณจะสอบจำนวนเท่าไหร่ก็แล้วแต่คัดเลือกตามคุณภาพ ตามคุณภาพเอาคะแนนผ่านเป็นว่าใช้ได้ ไม่ใช่ และไม่มีไอ้ชุด TOR บ้าบอข้อแตกไอ้ชุดข้อสอบนี่นะครับมีคนออกข้อสอบหลายคน และมีชุดย้ำข้อสอบอีก แล้วก็ล็อกตัวเห็นไหมไม่ใช่ TOR กันแบบนี้นะครับเดี๋ยวแต่เราก็ต้องอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้ต่อไปเดี๋ยวที่น่ากลัวนะคือลองฟังไอ้คลิปแรกเห็นไหมสอบไปแล้วมาจ่ายตังค์ตามหลังไอ้นี่ไปแก้ไขข้อสอบ5,814 คนส่วนที่จ่ายครบก่อนนะเขียนชื่อนามสกุลเลขแล้วก็ไม่ผลเลยคนไปผลใหม่ให้ไอ้นี่หนักกว่าอีกเรามาถึงจุดนี้แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับไหนพูดถึงเรื่องของการโกงสอบที่พี่ตู่เปิดมา5,814 รายคุณผู้ชมครับนี่คือข้อมูลล่าสุดนะฮะไอ้นี่ไปแก้ไขกระดาษคำตอบแก้ไขคะแนนเขาบอกว่าทางคณะกรรมการได้แบ่งความผิดปกติออกเป็น3 กลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มแรกคือพวกที่คะแนนพุ่งพรวดเพิ่มขึ้นอย่างผิดสังเกต ตรงนี้มีประมาณ 3,000 กว่ารายกลุ่มที่2คือพวกที่สอบได้คะแนนดีอยู่แล้วแต่กลับมีคะแนนเพิ่มขึ้นไปอีกอย่างผิดปกติกลุ่มนี้ประมาณ1,000 กว่ารายและกลุ่มสุดท้ายคือพวกที่คะแนนต่างกันแค่1 คะแนนแต่พอดูเอกสารกระดาษคำตอบกลับพบว่ามีความไม่ชัดเจนซึ่งมีอยู่ประมาณ400 กว่ารายจากหลักฐานความผิดปกติที่ชัดเจนขนาดนี้ที่ประชุมกสทจึงมีมติเด็ดขาดให้ส่งชื่อทั้งหมด 5,814 รายชื่อนี้ไปให้คณะกรรมการกลางพิจารณาดำเนินการเพิกถอนการบรรจุหรือไม่โดยต้องจับตาดูในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้นะครับว่าจะมีมติหรือไม่อย่างไรอาจารย์ศิโรจน์คิดว่ามันต้องมีมติยังไงฮะคือกลุ่มนี้สำหรับผมต้องออกสถานเดียวนะครับต้องออกสถานเดียวเพราะว่ากระบวนการพิสูจน์มันชัดเจนแล้วว่าเขาได้คะแนนมาผิดปกติเพราะฉะนั้นเขาไม่ควรจะเป็นข้าราชการตั้งแต่ต้นแล้วถ้าสมมติเกิด 5,000 กว่าคนนะด้วยความเคารพโดนถอดหมดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับระบบราชการไทยไม่เกิดอะไรเลยครับหายไปเลยนะ 5,000 ไม่เป็นไรครับก็เอาคนอื่นขึ้นมาแทนดีครับยังมีคนทำงานพอคะแนนที่ถัดไปก็ขึ้นมาแทนได้เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่ไหมคือเราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงคนที่เข้าสู่ตำแหน่งด้วยการโกงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแต่ละคนที่เราเลี้ยงเขาด้วยการโกงเนี่ยผมตีง่ายๆสมมุติแต่ละคนเป็นข้าราชการท้องถิ่นจนถึงอายุ60นะแล้วก็สมมติเงินเดือนแต่ละคนเฉลี่ยเอาแค่ 30,000 จนถึงอายุ60แล้วกันนะครับเราต้องเลี้ยงคนพวกนี้กว่าจะอายุ60เนี่ยนะเฉพาะเงินเดือนถ้าเขาได้แค่ 30,000นะ13 ล้านแล้ว
13 ล้านแล้วนะครับแล้วถ้ากว่าแต่ละคนจะโตไปเป็น 50,000 60,000 บางคน 20-30 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรต้องเสียตังค์คนที่เข้าสู่ตำแหน่งด้วยการทุจริต โกง เพราะคนที่ทุจริตตอนนี้ก็ต้องถอนทุนในวันหน้าไอ้พวกสำนักงานเขตที่มันรับเงินผับบาร์ผิดกฎหมายไอ้พวกตำรวจที่มันรับเงินผับบาร์ผิดกฎหมายมันก็มาจากการที่มันรับเงินมันซื้อตำแหน่งไง มันลงทุนไปแล้ว ใช่เมื่อมันต้องจ่าย ถทุน 300,000 บาทต่อตำแหน่ง 400,000 บาทต่อตำแหน่งมันก็ต้องไปรีดไถมันก็ต้องไปตบทรัพย์มันก็ต้องไปทุจริตเพราะฉะนั้นถ้าคุณปล่อยให้คนทุจริตเข้ามา คุณก็ให้ใบไฟเขียว ที่เขา สำหรับ ทำ คนเหล่านี้ที่จะโกงที่จะรีดไถที่จะปล้นประเทศและในที่สุดเนี่ยราคามันคือลูกหลานของเราเองครับ เด็กที่ตายในผับเนี่ยไปเที่ยวผับไม่ควรจะตายนะครับผมรับไม่ได้นะครับที่อินฟูบางคนบอกว่าเฮ้ยไอ้พวกไปเที่ยวผับเนี่ยมันที่อโคจ ที่อโค ร จรคุณอะไรเงี้ย ตายเป็นเรื่องมึงไม่ใช่นะครับการไปเที่ยวผับนะครับมันไม่แปลว่าคุณจะต้องตาย มันเป็นสิทธิ์ของเขา นะครับไอ้เรื่องที่อโคจรหรือไม่เป็นมุมมองทางศาสนาของแต่ละคนว่ากันไป แต่คุณจะบอกว่าคนเที่ยวผับบาร์เป็นคนเลวคนชั่วเป็นที่อโคจรตายก็เรื่องของมึงอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการไปเที่ยวผับไม่จำเป็นจะต้องตายนะครับถ้ามันไม่มีการรับส่งรับสวยใช้วัสดุที่ไม่มีเพราะฉะนั้นกลับมาที่เรื่องเดิมนะครับผมว่า 5,000 คนเสียไปเนี่ยนะครับประเทศไม่เดือดร้อนและประเทศเราจะปลอดภัยมากขึ้นด้วยดีกว่ามีคนที่ได้เป็นข้าราชการด้วยการซื้อตำแหน่งไปคุมงานโยธาคุมตำรวจคุมองค์กรต่างๆของประเทศไทย อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยกันหน่อยนะครับประเด็นนี้ฟังหน่อยครับ สิ่งที่เราได้ให้ทางกรมท้องถิ่นนะฮะได้ตรวจสอบผลคะแนนที่เป็นคะแนนดิบนะฮะกับคะแนนที่ประกาศผลเนี่ยนะครับโดยมีหน่วยงานที่มาเข้าร่วมด้วยก็คือปปทนะครับแล้ว DSI เนี่ยมาร่วมสังเกตการณ์ในการดูคะแนนเปรียบเทียบกัน เมื่อคะแนนที่เรามาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยก็พบความผิดปกติที่ผมบอกไปแล้วนะครับ 5,000 กว่าคนเนี่ยนะครับก็แบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือคะแนนที่มันห่างกันชัดเจนอะที่ถูกอัพขึ้นมานะฮะ 3,000 กว่าคน กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่คือคะแนนเขาดีอยู่แล้ว แต่เพิ่มขึ้นอีกก็น่าจะก็คือผิดปกติอีกนะแต่ว่าเขาคะแนนดีอยู่แล้ว แต่เพิ่มขึ้นอันนี้1,000 กว่าคนและกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่มันห่างกันแค่1 คะแนนแล้วก็ไอตัวแผ่นเอกสารไม่ชัดอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยประมาณ400 กว่าคนทั้ง3 กลุ่มเนี้ยรวมเป็น 5,814 คน5,814 คนเนี่ยเราก็จะส่งเนี่ยทั้งหมดเนี่ยให้กับกกกลางซึ่งกกลางก็เป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะพิจารณาคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยประเด็นนี้กันต่อเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะฮะแต่สาระสำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องพูดคุยกันก็คือกรณีของคุณป้อมพาวุฒินะฮะคุณผู้ชมครับสรุปแล้วนี่คือการกลั่นแกล้งทางการเมืองใช่หรือไม่ทั้งสองท่านมองยังไงพักสักครู่ครับรอบ 5 ปี ถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียมคุ้มสุดๆเพียง 799 บาทคุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจสั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอนนิทานเรื่องคิดดีกับเครื่องยนต์ร่างกายเช้านี้คิดดีออกไปวิ่งเล่นแต่เขากลับเหนื่อยง่ายและปวดท้องเพราะถ่ายไม่ออกเมื่อถึงเวลาอาหารกลางวันคุณแม่จัดเมนูข้าวผัดหมูผัก3 สีแม่ครับคิดดีไม่อยากกินผักคิดดีจะกินแต่หมูกับข้าวจะได้มีแรงวิ่งคุณแม่มานั่งข้างๆพร้อมกับหยิบรถของเล่นคันโปรดของคิดดีขึ้นมาคิดดีร่างกายเราก็เหมือนรถคันนี้นะจ๊ะหมูหรือแป้งช่วยให้รถวิ่งได้แต่ผักคือน้ำมันหล่อลื่นที่ทำให้เครื่องยนต์สะอาดนะถ้าเครื่องยนต์สะอาดคิดดีก็จะวิ่งได้นานไม่เหนื่อยง่ายและผักจะช่วยกวาดพุงให้ถ่ายง่ายไม่ปวดท้องด้วยนะคิดดีนิ่งฟังและเริ่มคิดตามเขาเริ่มเข้าใจว่าร่างกายต้องการผักไปช่วยดูแลระบบข้างในผักนี่จะไปช่วยให้คิดดีวิ่งเร็วใช่ไหมครับแม่ใช่แล้วจ้าลองดูสิลูกคิดดีมองผักกับเนื้อสลับกัน
ก่อนจะตัดสินใจตักผักเข้าปาก เขาตั้งใจเคี้ยวเพื่อให้สารอาหารไปช่วยซ่อมแซมร่างกาย คิดดีเรียนรู้ว่าการกินผักไม่ใช่เรื่องของการถูกบังคับ แต่คือการเลือกสิ่งดีๆ ให้ร่างกายตัวเอง นิทานเรื่องคิดดีกับเครื่องยนต์ร่างกาย เช้านี้คิดดีออกไปวิ่งเล่น แต่เขากลับเหนื่อยง่ายและปวดท้องเพราะถ่ายไม่ออก เมื่อถึงเวลาอาหารกลางวัน คุณแม่จัดเมนูข้าวผัดหมูผัก3 สี แม่ครับ คิดดีไม่อยากกินผัก คิดดีจะกินแต่หมูกับข้าว จะได้มีแรงวิ่ง คุณแม่มานั่งข้างๆพร้อมกับหยิบรถของเล่นคันโปรดของคิดดีขึ้นมา คิดดีร่างกายเราก็เหมือนรถคันนี้นะจ๊ะ หมูหรือแป้งช่วยให้รถวิ่งได้ แต่ผักคือน้ำ ส มัน นับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อย มีประโยชน์ถูกใจเหมียวกลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมทงไม่เถียงครับอยู่อาจารย์ศิโรจน์และคุณตู่จตุพรนะครับอันนี้ผมเอาอัปเดตสั้นๆนะเกี่ยวกับเรื่องของการโกงสอบนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งตัวการสำคัญ3ท่านนะฮะก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับแล้วนะฮะทั้ง3คนนะฮะคุณผู้ชมครับท่านแรกนะฮะชื่อว่าดร.วินนะครับธนพัชรโพคินเป็นที่ปรึกษาผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถูกจับได้หลังพบว่ากำลังเดินทางไปที่สปป.ลาวส่วนอีกคนนึงนะครับก็เป็นน้องสาวของดร.วินคนนี้แหละครับคุณสัตพรถูกจับได้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับอีกท่านหนึ่งจ่าพิชิตจำได้ไหมครับพอพานอ่ะสุดท้ายจับได้เหมือนกันนะฮะคนนี้เป็นอดีตผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะและเป็นเจ้าของบ้านที่ถูกจับคาหนังคาเขาว่าเขาแก้คำตอบอยู่อะที่มีเจ้าหน้าที่ใส่ชุดกากีแก้คำตอบอยู่อะไปจับได้นะฮะจ่าพิชิตเนี่ยไปจับได้ที่บริเวณด่านพรมแดนหนองคายคุณผู้ชมครับคราวนี้แหละที่น่าจับตาคือช่วงรัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยนะคือดร.วินคนนี้เนี่ยเขาทำงานเป็นหัวหน้าคณะทำงานภายใต้คุณพัฒนาพร้อมพัฒน์นะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับซึ่งรายการของพี่ดนัยนะฮะเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand พี่ดนัยกับพี่แมวสาวนะพี่อมรรัตน์เนี่ยก็ได้บอกว่าดร.วินเนี่ยไต่ขึ้นมาได้ก็เพราะการฝากฝังของนายกดอยเหรอฮะดอยจากจังหวัดเพชรบูรณ์และสจ.รักนี่ทำไมชื่อคุ้นจังเลยจากสงขลาเมื่อวานนักข่าวก็เลยไปถามคุณพัฒนาถึงความเกี่ยวข้องกับดร.วินเขาตอบยังไงฟังฮะจริงๆส่วนตัวเนี่ยไม่รู้จักกับทางดร.วินมาก่อนนะครับก็เป็นทางทีมงานต่างๆเนี่ยนะครับก็แนะนำแล้วก็แจ้งว่าคนนี้เคยทำงานในหลายๆส่วนนะครับเป็นคณะกรรมการตรงโน้นตรงนี้เป็นอะไรต่างๆนะครับก็ได้รับการแนะนำมานะครับก็โดยส่วนตัวก็ต้องเรียนว่าไม่ได้เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่มีเหตุการณ์หลายอย่างแล้วก็เป็นรัฐบาลที่มีใช้เวลาค่อนข้างสั้นนะครับประมาณธันวาก็มีการยุบสภานะครับก็ได้เจอกันครั้งเดียวตอนที่เขามาทักทายมาแนะนำตัวครับคนนี้รัฐมนตรีนะครับคุณผู้ชมนักข่าวไปถามท่านนายกฮะเนื่องจากว่าดร.วินคนนี้ที่ถูกจับแต่เขาบอกเป็นตัวการสำคัญมากๆเลยนะเป็นคนอยู่ภายใต้คนในพรรคภูมิใจไทยอีกทีหนึ่งท่านนายกเมื่อวานนี้มีทีท่าอย่างไรจากการถูกนักข่าวถามดูครับก็ได้กำชับว่าจะตั้งใครต่อให้เป็นตำแหน่งหลักตำแหน่งรองตำแหน่งที่อะไรที่มันมีที่ปรึกษาของอะไรเนี่ยจากนี้ไปต้องสกรีนอย่างเต็มที่เดี๋ยวผมก็จะให้ผู้ใหญ่ในคณะรัฐมนตรีคือเราก็ตรวจสอบทั้งหมดนะครับณขณะนั้นมันไม่มีปัญหาสักคนนะครับเราต้องเอาข้อมูลในณขณะนั้นนะครับฝนตกแล้วด้วยความเคารพให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกนะฮะตอนนี้กลายเป็นว่าทุกสื่อมีอะไรปัญหาอะไรนู่นนี่นั่นเกิดนู่นเกิดน้ำไม่ไหลนะกลายเป็นว่าถามท่านนายกหมดโดนอยู่คนเดียวแอบเห็นใจท่านนะฮะพูดตรงๆเอาแหละแต่ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีก็ช่วยไม่ได้ตำแหน่งของท่านนะครับสั้นๆนิดเดียว30วิจากอาการท่าทางของท่านนายกพี่ตู่มองไงครับกับดร.วินคนนี้คือ
คือความเป็นนักการเมืองเนี่ยผมก็มีความเข้าใจพอสมควรนะครับ บางครั้งก็การฝากต่อกันมาเนี่ยก็ขนาดหัวหน้าสำนักงานเนี่ยของรัฐมนตรีซึ่งเป็นตำแหน่งใหญ่นะเพราะว่าตำแหน่งนี้ดูเหมือนว่าไม่ได้เป็นทางการครับแต่ต้องมีความใกล้ชิดครับรัฐมนตรีมีโอกาสเจอแค่ครั้งเดียวครับทีนี้ปัญหาก็คือว่าการตั้งคณะนะครับคณะทำงานที่ปรึกษาที่ไม่เป็นทางการเนี่ยมันมาพร้อมกับ1 นามบัตร 2 บัตรซึ่งเนี่ยนะครับถ้าได้คนที่มันเปิดช่องทำมาหากินมันก็เอานี้เข้าไปแล้วในสถานะหัวหน้าคณะทำงานรัฐมนตรีเนี่ยนะครับที่รัฐมนตรีบอกว่าเจอครั้งเดียวนะคนเหล่านี้ไปที่ไหนคนเกรงใจกันทั้งกระทรวงนะครับแต่ละหน่วยงานนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นความประหลาดแต่ผมก็พยายามที่จะฟังว่าการตั้งหัวหน้าสำนักงานให้กับคนที่ไม่รู้จักนั้นมันฟังดูแปลกๆนะก็ไม่รู้ว่ารัฐมนตรีฟังแปลกไหมแต่ผมไม่ได้ฟังแปลกเพราะว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งติดตัวไงโอเคอ่ะอาจารย์ศิโรจน์สั้นๆฮะก่อนที่เราจะไปออนไลน์ตอนนี้ให้คุณผู้ชมสกายคิวอาร์โค้ดก่อนนะฮะสั้นๆผมรู้สึกว่ามีคนโกหกประชาชนนะครับอันที่1อันที่2นะครับบุคคลที่ชื่อคุณวินเนี่ยนะครับเป็นคนที่ข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุขทราบดีว่าพบได้หน้าห้องรัฐมนตรีนะครับและหมอจำนวน100ผมฟังว่ามักจะพบคนนี้เวลามีเรื่องบริษัทขายเครื่องมือแพทย์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรัฐมนตรีบอกว่าเป็นคนที่ไม่รู้จักเป็นคนที่ไม่คุ้นนะครับผมว่าไม่รัฐมนตรีโกหกประชาชนผมก็คงเป็นคนโง่เองครับเพราะข้าราชการเขาบอกว่าเจอประจำที่หน้าห้องรัฐมนตรีสแกน QR โค้ดหน้าจอฮะไปที่ออนไลน์ของเราเทโรดิจิทัลใน YouTube นะ Facebook ถกไม่เถียงไปตามกันต่อนะครับยังมีประเด็นอย่าลืมนะฮะยังมีประเด็นอีกนะฮะก็คือข้าวแกง40 บาทของคุณสุปจียังมีประเด็นคุณป้อมพาวุฒินะฮะคุณผู้ชมครับที่เราต้องไปขยี้ขยายกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับและปลากระป๋องกลายเป็นปลาหมอคางดำคุณผู้ชมติดตามกันต่อในออนไลน์ยกเลิกแถลงข่าวด้วยท่านรัฐมนตรีคนนี้แหละก็พอยกเลิกเพราะกลัวโดนถามคำถามนี้ไงเจอกันในออนไลน์ขอบคุณครับพี่ตู่ครับขอบคุณครับเจอในออนไลน์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมยังนึกสีหน้าในขณะนั้นเลยคุณผู้ชมเข้ามานะฮะเข้ามาออนไลน์นะครับเดี๋ยวแน่นอนฮะเป็นธรรมเนียมของผมนะครับฝากเวทีนี้ให้กับอาจารย์ศิโรจน์กับพี่ตู่คุยกันต่อคอมเมนต์เข้ามาได้นะคอมเมนต์จะขึ้นหน้าจอพี่ตู่อ่านได้นะฮะอาจารย์ศิโรจน์เดี๋ยวเราเป็นผู้ดำเนินรายการบ้างผลัดกันผมขออนุญาตไปสุขาแป๊บหนึ่งฮะเชิญฮะแต่ว่าวันนี้ถ้าพี่ตู่ดูเนี่ยคุณขึ้นแกหลุดเยอะนะแกหลุดเยอะนะมันเหนื่อยไม่เราสังเกตนะว่าเมื่อกี้ผมลืมพูดในรายการเวลามันน้อยปกติถ้าอย่างสมัยอุ้งอิงอย่างอะไรเพื่อไทยเนี่ยนะมันมีพวกแก๊งรองนายกยืนเป็นแพงนะอนุทินไม่มีรองนายกยืนเป็นแพงนะคือแล้วผมว่าตอนนี้เราก็ลืมแล้วว่าใครเป็นรองนายกนอกจากพิพัฒน์พี่ตู่จำได้หมดไหมนอกจากพิพัฒน์กับยศชนันท์ใครเป็นรองนายกมีแต่ชาวบ้านจำไม่ได้นะคือพอมันไม่มีรองนายกยืนมันก็ต้องมีคนที่ต้องอธิบายก่อนแล้วก็นายกค่อยมาตอบคำถามแบบสรุปคือพอมันไม่มีรองนายกยืนอยู่ข้างหลังเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามีอะไรนายกก็ต้องตอบเองหมดแล้วพอตอบเองหมดแกก็หลุดแล้วไงแล้วพอหลุดปุ๊บพวกเพื่อไทยก็มาแล้วว่าทำไมอนุทินด่านักข่าวขนาดนี้นักข่าวไม่ด่ากลับมั่งแล้วพอนักข่าวโดนอย่างนี้เดี๋ยวนักข่าวก็จะเล่นอนุทินหนักขึ้นอนุทินก็จะซวยไปอีกคือมันเขาต้องวางคนวางระบบไว้ไม่งั้นเนี่ยมันถึงตัวทุกเรื่องถึงตัวหมดใช่คือถ้ามันมีรองนายกคนอื่นอยู่ข้างหลังเนี่ยมันก็ไม่ถึงตัวแกไงแต่นี่นั่งยืนอยู่คนเดียวเลยไงใช่ไหมแต่ว่าสมมุติเราเป็นแกจะคิดว่าถ้าคนอื่นมายืนมีพิพัฒน์มายืนมีทรงศักดิ์มายืนจะหนักกว่าเดิมหรือเปล่าคือความจริงในแต่ละเรื่องเนี่ยมันต้องมีกระบอกเสียงที่มาแถลงชี้แจงแล้วก็ต้องนายกก็เข้ามาปิดเกมใช่ก็คือมาสรุปอะแต่ว่านี่จะต้องมาตอบคำถามตั้งแต่ต้นซึ่งมันถ้าอยู่ในสถานการณ์นี้นานวันมันจะยิ่งยากนะใช่แล้วยิ่งมันมีเรื่องที่ตอบไม่ได้ด้วยใช่ไหมคือมันชุลมุนยิ่งกว่าร้านส่งแก๊สอีกนะเคยร้านส่งแก๊สไหมเขาบอกว่าถ้าอยากไม่เนี่ยก็อยากไม่ไอ้คนมีเมียบอกว่าอยากให้เมียตามเนี่ยเปิดร้านขายแก๊สให้มันทำไมอ่ะคนสั่งแก๊สทั้งวันนะคนนู่นคนนี่ไม่ว่างทั้งวันอ่ะมันไม่มีเวลาได้ยังส่งได้
วุ่นวายใช่ไหม แล้วสภาพวันนี้มันเหมือนร้านขายแก๊สเลยไอ้แก๊สถังอะ โอเค พร้อมไหมทีมงาน นับ 5 4 3 2 กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์ ขอบคุณนะฮะทุกท่านที่ติดตามต่อเนื่องกันมาเลยนะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะฮะ YouTube นี่คือเทโรดิจิทัล Facebook คือถกไม่เถียงนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาได้อย่างกระหน่ำต่อเนื่องเลยนะครับคุณผู้ชมครับอยากจะฝากอะไรถึงอาจารย์ศิโรจน์หรือคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ซึ่งเป็นแขกรับเชิญของผมในรายการวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนฮะจะเรียกว่าเป็นขาประจำหรือเปล่าก็ต้องขาประจำมันเป็นแฟนละอีกก้าวเดียวนะ อย่าว่าแต่ขาประจำแขนก็ประจำ มาพูดคุยกันนะครับมีหลายท่านฮะที่วนเวียนมาที่ถกไม่เถียงให้เกียรติรายการมานั่งพูดคุยกันนะครับคุณผู้ชมเรายังมีความพยายามในการที่จะเรียนเชิญคนจากรัฐบาลมา แล้วเราก็ยังพยายามต่อไปอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่ผ่านมาก็ยังเห็นว่าเราพยายามอยู่ก็ยังไม่มี แต่จริงๆเป็นอย่างนี้ทุกรัฐบาลจริงๆนะคือรัฐบาลไม่ค่อยชอบออกสื่อไม่ชอบคนทางคือก่อนเป็นเนี่ยชอบออกสื่อนะแต่พอเป็นปุ๊บเนี่ยไม่ยอมออกสื่อเลย ตอนเป็นธรรมชาติเนี่ยตอนเป็นฝ่ายค้านเนี่ยขยันออกสื่อแต่พอเป็นรัฐบาลเนี่ยแทบทุกรัฐบาลนะ ใช่เป็นเหมือนกันหมดจะหนีสื่อ จริง ทำไม ทีนี้เนี่ย ทำไมพี่เคยมีความ คือ ขอนอกเรื่องนิดนึงอยากรู้ เรื่องการตอบคำถามไหมนะครับบางเรื่องเนี่ยก็คือตอบไม่ได้แต่เป็นฝ่ายค้านนี่กล่าวหาได้ แต่เป็นพอมาเป็นรัฐบาลต้องตอบแทนบ้างอะไรบ้างนะครับก็คือหมายความว่าตั้งใจตอบเดี๋ยวจะมีปัญหาคนนู้นมีปัญหาคนนี้นะครับนิ่งเสียแต่ว่าวิธีการของนายกแต่ละยุคแต่ละสมัยมันก็ต่างกันครับยุคของพลเอกเปรมเนี่ยความตึงเครียดมีเรื่องราวต่างๆมากมายครับถูกยึดอำนาจถึง2 รอบปราบได้ทำ66/23เมียนมามากมายต้องใช้เนี่ยนะครับต้องใช้นักจิตวิทยาคุณหมอประสบรัตนากรประกบติดเลยนะครับคอยที่จะผ่อนคลายบรรยากาศรักษาความไม่เครียดพลเอกเปรมฉายาเตมีบ้ายนักข่าวถามแบบเนี้ยกลับบ้านเถอะลูกกลับบ้านเถอะลูกป๋าไปแล้ว ก็คือเท่านี้ก็จบยุคของคุณชวนเห็นไหมแกก็ยืนสู้ไม่เหมือนกันเรื่องนี้ยังไม่ได้รับรายงานก็เป็นวิธีการปฏิเสธพลเอกชวลิตใช้วิธีพูดไม่รู้เรื่อง นี่ก็วิชาเยอะคือพูดจนกระทั่งนักข่าวไม่ต้องถามอะไรก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้ประเด็นเลยฟังเรื่องงานแต่นี่แกเป็นคนพูดรู้เรื่องแต่ว่าเทคนิคคือว่าต้องการพูดไม่รู้เรื่องแสดงว่าแต่ละท่านก็จะมีวิธีการมีวิชาของตัวเองนะครับเพียงแต่ว่าพออย่างที่บอกว่าเมื่อเผชิญแบบนี้ความเป็นจริงนั้นมันต้องมีมือตัดเกมสมัยยุคป๋ายังมีดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีเป็นด่านหน้าคนนู้นก็เป็นด่านคือแต่ละเรื่องหน้าวันนี้นะครับหน้างานที่รับผิดชอบมันต้องมาอธิบายอย่างครบถ้วนเสียก่อนแต่ทุกอย่างมันลาหลวมหมดเอายกที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับที่คนขำกันอยู่ที่พอลงพื้นที่เนี่ยนะครับที่ไอ้โรงเบียร์ใครก็ไม่รู้เนี่ยนะครับมารายงานนายกรัฐมนตรีทั้งที่เนี่ยนะครับไอ้ระบบรปภเนี่ยต้องยกเครื่องเลยไอ้นั่นมีมีดมันก็แทงนายก เรียบร้อยเลยนะผมบอกอันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกแล้วไม่ตลก ใหญ่มาก คนที่แบบไม่รู้อีโหน่ยเนี่ยเข้ามาประกบนายกลงไปมือประสานใครเดี๋ยวใครจะเข้ามารายงานนายกแล้วกันพื้นที่ตรงนี้อันตรายมากไอ้นี่ใครไม่รู้มารายงานเป็นตุเป็นตาตามหลังแล้วข้อมูลผิดถูกก็ไม่รู้ด้วยก็ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวไงก็เหมือนคนไปงานศพอย่าไปกินงานเขาบอกรู้จักกับคนตายไม่มีพยานทุกคนที่เขาเรียกอะไรมั่วบ้านงานมั่วบ้านงานไปงานแต่งไอ้เจ้าสาวก็คิดว่ามาจากพวกเจ้าบ่าวว่าพวกเจ้าสาวฉันได้ฉันนั้นไอ้สภาพการแบบเนี้ยคือผมบอกว่าไอ้ระบบชุด security ของนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องคิดใหม่นะแล้วระบบการประสานงานในพื้นที่เนี่ยพอลงไปต้องกำหนดแม้กระทั่งคนรายงานไอ้นี่ลงพื้นที่ไม่รู้ใครที่ไหนมันชิวๆไม่ได้แล้วนะนี่เจอปรากฏการณ์แบบนี้นะคือหมายความว่าไอ้คนที่มารายงานผมก็ไม่ว่าอะไรเขาอะนะครับคือเขาก็มีเป็นอย่างนี้แต่ว่าชุดของนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าทำยังไงได้มันมารายงานขนาดนั้นเห็นไหมมันก็กลายเป็นช่องว่างแต่ว่าวิธีการถัดจากนี้คือคนที่มีหน้าที่มันต้องอธิบายมันต้องเฉลี่ยน้ำหนักไงถ้าน้ำหนักมันไปอยู่ที่นายกทั้งหมดมันจะอยู่ได้สักกี่วันเดียวความเครียดเห็นไหมความเครียดเป็นอย่างนี้เขาจึงมีคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับรวมกันเนี่ย36 คนแต่ตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนท่านนายกรับจบทุกเรื่องเลยป่ะอาจารย์ศิโรจน์ เมื่อกี้คุยกับพี่ตู่ไงว่าแบบพอเราเห็นคุณอนุทินพูดทุกวันเนี้ย
ไม่มีใครยืนอยู่ข้างหลังใช่ไหมถ้าเป็นยุคคุณเศรษฐาคุณแพทองทานเนี่ยวอลเปเปอร์เพียบเลยสมศักดิ์สุริยะแล้วค่อยพูดเป็นพลายกระซิบใช่แล้วคอยกระซิบนู่นนี่แต่ของคุณอนุทินไม่มีเลยพอไม่มีเลยเนี่ยทุกคำถามมันก็ต้องเป็นคุณอนุทินตอบคุณอนุทินตอบคุณอนุทินตอบซึ่งธรรมชาติของคนนี่นะครับตอบเรื่องดีเนี่ยไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าตอบเรื่องที่ไม่ค่อยดีเนี่ยถามไปเรื่อยๆมันจะรั่วมันจะหลุดใช่ไหมครับดูฮะคือปกติเนี่ยมันต้องมีรองนายกคนอื่นยืนประกบคุณอนุทินทำไมถึงไม่มีหรือว่าท่านเป็นคนแบบง่ายๆให้ไม่ต้องคุณมาทำงานคุณไม่ต้องมาตามผมคิดว่าคุณอนุทินอาจจะโชคร้ายที่ท่านมีรองนายกที่เป็นคนนอกเยอะคุณศรีหศักดิ์ใช่ไหมครับคุณสุภจีคุณเอกนิติท่านเหล่านี้อาจจะไม่เข้าใจว่าเวลานายกยืนอย่างเงี้ยต้องมีคนคอยประกบคอยเซฟนายกคนเหล่านี้ไม่เข้าใจไม่มาซึ่งควรจะมาส่วนคนที่เป็นฝ่ายการเมืองสองคนที่ควรจะรู้เรื่องนี้คือคุณพิพัฒน์กับคุณทรงศักดิ์ผมคิดว่าคุณอนุทินอาจจะมองซ้ายมองขวาแล้วถ้าพี่พิพัฒน์มามันจะแย่ลงไหมถ้าคุณทรงศักดิ์มาจะแย่ลงไหมก็เลยในเมื่อถ้าข้างหลังมีพิพัฒน์กับทรงศักดิ์เนี่ยอาจจะแย่ลงขอโซโล่ดีกว่าทีนี้พอขอโซโล่ดีกว่าเนี่ยปัญหาก็จะเป็นแบบนี้คือบางครั้งนายกจะอารมณ์หลุดนะครับแล้วผมคิดว่าวันนี้ต้องยอมรับว่ารัฐบาลมีแต่ข่าวเชิงลบเยอะนะครับคุณเปิดข่าวทั้งหมดในโกงสอบท้องถิ่นนะครับข่าวพ่อทิพย์นะครับข่าวเรื่องของขบวนการโกงต่างๆที่มันพัวพันไปยังคนของรัฐบาลนะครับข่าวไฟไหม้ผับบาร์ต่างๆข่าวเศรษฐกิจไม่ดีวันนี้เปิดหน้าข่าวมีข่าวไหนเป็นข่าวเชิงบวกของรัฐบาลไหมข่าวดีของคนไทยวันนี้มีเรื่องเดียวคือน้องเนเน่น้องที่ภูเก็ตสร้างชื่อให้มันมีแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวเพราะนายกวันนี้อยู่ในภาวะของคนที่รับแรงกดดันไม่ไหวนะครับเพราะว่าท่านก็ไม่เคยได้มาเป็นนายกแบบโซโล่เดี่ยวขนาดนี้นะอันนี้อันตรายนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีคนคอยประกบนายกให้มากกว่านี้อย่างวันที่ไปดูพื้นที่เพลิงไหม้เนี่ยผมว่าเผลอๆนายกไปเองเห็นข่าวปุ๊บไปเลยทีนี้ทีมงานเนี่ยนะครับไม่ไวไม่รู้ว่าควรนายกไปเนี่ยตัวเองต้องไปด้วยอาจจะนั่งดูไลฟ์ดูอะไรอยู่ดูบอลอยู่หรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ไปให้นายกไปเจอใครก็ไม่รู้มาเข้าประกบตัวนายกอันตรายมากใช่สิครับพุ่งตรงนี้อันตรายมากเลยนะใช่ผมเริ่มสงสัยว่าตอนนี้นายกมีทีมรอบตัวที่ไว้ใจได้กี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้ามีเนี่ยมันต้องมีทีมที่แบบนายกไปตรงไหนมันต้องไปประกบนายกต้องรู้ใจขนาดนั้นน่ะถ้านายกนอนอยู่บ้านแล้วนายกออกไปพื้นที่อย่างเงี้ยไอ้คนนั้นเนี่ยมันต้องอยู่นายกตลอดเวลาใช่ไหมวันนี้นายกมีทีมหรือเปล่าผมยังสงสัยว่าหรือว่านายกไม่มีทีมแล้วก็แบบต้องไปเดี่ยวขนาดนี้คนเดียวเนี่ยคือพี่ตู่เสริมนิดนึงเดี๋ยวผมจะได้ประเด็นยกตัวอย่างว่าเหมือนยุคป่าเนี่ยเขามีเลขาธิการนายกอยู่2 ช่วงนาวากาตรีประสงค์สุนทรีช่วงหนึ่งท่านประสงค์สุนทรีพลตรีจำลองศรีเมืองอยู่ช่วงหนึ่งนาวากาตรีประสงค์เนี่ยทำหน้าที่เหมือนนายกน้อยเลยก่อนการประชุมครม.วันจันทร์ในประชุมปลัดกระทรวงเห็นไหมพลเอกเปรมมีปัญหาอะไรลงไปจัดการนู่นนี่นั่นก็คือว่านั่งใหญ่กว่าตำแหน่งนะครับนายกก็เป็นภาระน้อยลงหลายบางเรื่องโฆษกรัฐบาลชี้แจงบางเรื่องเลขาธิการนายกอธิบายความบางครั้งก็สั่งให้รัฐมนตรีกระทรวงนู้นกระทรวงนี้พูดนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเมื่อมากระจุกตัวอยู่ที่นายกเรื่องที่นายกมาแถลงตามข้อเท็จจริงควรจะปล่อยมือมาอธิบายความแต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ยนายกมาถึงก็พาดหัวข่าวปั๊บจบแต่ว่าคนมันต้องมีคนมาขึงให้นะครับลักษณะวันนี้ไม่มีคนขึงคือนายกอธิบายนี่นะครับทั้งก้อนไม่ได้นะครับเพราะแต่ละเรื่องตัวเองก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมายและตัวเองไม่ต้องไปตอบอะไรที่มันมีลักษณะที่มันมีความกดดันถ้าได้นี่นะครับมีการขยายเรื่องราวเช่นว่านี่นะครับขั้นตอนอยู่อย่างนี้นี่นักข่าวเขาได้เนื้อไปเรียบร้อยทีนี้ก็ต้องถามเรื่องการตัดสินใจว่าเอายังไงเนี่ยนายกมาตอบใช่แต่อย่างนี้คุณผู้ชมอันนี้คือรัฐบาลชุดนี้ของท่านอนุทินนะครับเพิ่งเข้ามาจริงๆได้3 เดือน 4 เดือนเองมั้งใช่ไหมฮะแต่ดูเหมือนว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นเหมือนกับอยู่มาประมาณนานมาก3-4 ปีแล้วนะครับและแต่ละเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะฮะเจอแต่เรื่องใหญ่ๆนะครับเท่ากับว่าพอเป็นเรื่องใหญ่ปุ๊บเนี่ยพอจับไปเสร็จปุ๊บโอ้โหมีตอไว้จับเรื่องนี้มีตอเบื้องหลังเฮ้ยมันเหมือนมีตอไปหมดเลยอ่ะใช่ตอนี่คือตอใหญ่เลยนะครับจะไปยังไงต่อคุณผู้ชมเช่นเดียวกันกับโกงสอบครั้งนี้มันตอใหญ่หรือเปล่าถามตรงถ้าไม่ตอใหญ่ทำได้ขนาดนี้ไหมที่โกงสอบขนาดนี้มูลค่าเป็นพันล้านนี่แค่ครั้งเดียวนะนี่แค่ที่ผ่านมานะ4-5 พันล้านนะแล้วในอดีตล่ะครับถ้าสมมติเกิดทำมาเป็น10 ปี1 ใน 3ของข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยเขาใช่เพราะท้องถิ่นนะ1 ใน 3คือซื้อเข้ามาเนี่ยเราอยู่กันอย่างนี้ไอ้นี่ยังตรวจไม่ครบนะอย่างที่ผมบอกว่าไอ้ประเภทจ่ายเงินเป็นก้อนน่ะเขียนชื่อกับหมายเลขแล้วไม่ได้ฝนทั้งข้อเดียวแล้วคนไปฝนให้ไ
ไอ้นี่ยังไม่โดนนะนี่ไม่โดนไอ้นี่โดนคือคะแนนไม่ตรงอย่างเดียวนะ อย่างนี้ แล้วยังมีหน้ามาแยกประเด็นอีกแล้วขั้นตอนดูที่ขั้นตอนประเทศไทยเห็นไหมนี่ต้องส่งให้นี่นะครับหน่วยงานกองกลางตรวจว่าจะเห็นพ้องกับกรรมการของสทหรือเปล่า หลังจากนั้นจะส่งไปกรรมการระดับจังหวัดต่อ แล้วจึงจะลงไปท้องถิ่นเพื่อให้ออกจากราชการ นานแล้ว คือปัญหาความเป็นจริงเรื่องนี้วันเดียวเนี่ยหลุดจากตรงนี้ประชุมรอเลย มันก็อยู่ที่การบริหารการจัดการพอข้อสอบมันไม่ตรงกับกระดาษคำคะแนนไม่ตรงกับกระดาษคำตอบไม่ต้องคุยเรื่องอะไรแล้วมันจะไปตรวจเรื่องอะไรมันไปเสียเวลาระบงอะไรและกสทเนี่ยซึ่งเขายกมือสวนนายกตอนให้ชะลอผลเนี่ยชนะเนี่ยครับแบบขาดลอยด้วยนะคือชนะความเห็นของนายกรัฐมนตรีแสดงว่ามันมีปัญหาแล้ววันนี้เนี่ยนะครับที่เขายังต้องใช้เวลา3 ชั่วโมงเวลานี้ก็ยื้อกันอยู่นะแต่ว่ามันสวนกระแสสังคมไม่ได้แต่นายกรัฐมนตรีเขาต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยมันแปลกอ่ะมันแปลกเพราะพวกนี้กล้ามีมติสวนอ่ะฝั่งนายกเนี่ยนะครับแพ้ชนิดที่ไม่คาดคิดก็แล้วกันนะ เราจะอยู่กันอย่างนี้ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมครับเอางี้ผมขอนิดเดียวกลับมาที่เรื่องของกงสอบเดี๋ยวผมจะไปต่อคุณพาวุฒิละนะฮะเอาตรงนี้ก่อนฮะดร.วินที่เขาจับ3 คนใช่ไหมมีดร.วินมีคุณสัตพรซึ่งเป็นน้องสาวของนายวินนี่นะฮะดร.วินคนนี้เนี่ยรวมถึงจ่าพิชิต3 คนนี้มันจะหยุดอยู่แค่นี้หรือเปล่าในมุมมองของอาจารย์ศิโรจน์มองไงครับซึ่งนะฮะดร.วินคือใครนะครับหลังจากที่ดร.วินโดนจับมีการเปิดประวัติดร.วินตามนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจคือตำแหน่งของเขาหลังรัฐบาลอนุทินเอาก่อนรัฐบาลอนุทินก่อนแล้วกันเป็นกรรมการองค์การจัดการน้ำเสียกระทรวงมหาดไทยคุณผู้ชมและยังเป็นอนุกรรมการติดตามการดำเนินการประปานครหลวงและยังเป็นอนุกรรมการธรรมาภิบาลขออภัยอนุกรรมการธรรมาภิบาลองค์การสะพานปลาและยังเป็นอนุกรรมาธิการติดตามปัญหากยศสภานี่คือก่อนรัฐบาลของคุณอนุทินนะครับแต่พอมาเป็นรัฐบาลอนุทินแล้วปุ๊บเนี่ยมาเป็นหัวหน้าคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็คือยุคของคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์ลมใต้ปีกของนายกดอยจากจังหวัดเพชรบูรณ์และยังเป็นกรรมการสถาบันการบินพลเรือนยุคคุณพิพัฒน์รัชกิจประการถูกต้องไหมครับลมใต้ปีกสจรักที่คุณดนัยบอกว่าคนสงขลาหาดใหญ่จะรู้จักกันดีสจรักคนนี้นี่คือดร.วินครับจะจบอยู่แค่นี้หรือเปล่าอาจารย์ศิโรจน์พี่ตู่ไอเรื่องของโกงข้อสอบเนี่ยมันจะไปถึงตอใหญ่ได้มีเอางี้ตอใหญ่มีไหมหลายคนเชื่อว่ามันต้องมีแหละแล้วนี่คือตอใหญ่แล้วหรือยังโอ้จ่าพิพัฒน์อย่างเงี้ยไอจ่าพิชิตขออภัยจ่าพิชิตเนี่ยคืออย่างนี้นะครับเรื่องนี้มีต่อแน่เพราะว่าอย่าลืมว่าคนระดับคุณวินนะครับโอเควันนี้เราเห็นแล้วว่าตามข้อเท็จจริงเนี่ยคุณวินนี่คือคนของฝ่ายการเมืองแล้วเป็นคนของภูมิใจไทยอย่างชัดเจนประวัติเขาชัดเจนนะครับว่าคอนเนคชั่นทางการเมืองของเขาได้ไปอยู่ในตำแหน่งอนุกรรมการต่างๆไปอยู่ในองค์กรต่างๆในเครือข่ายในเวลาที่ภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลนี่ข้อเท็จจริงต้องยอมรับนะว่าเขาคือคนของภูมิใจไทยถ้าเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าในฐานะเป็นทีมรัฐมนตรีสาธารณสุขเขาอยู่หน้าห้องรัฐมนตรีเป็นประจำนะครับพวกหมอที่สาธารณสุขก็เล่าให้ฟังว่าอาจารย์เจอประจำนะครับเรามักจะเจอเวลามีคนมาเจรจาเรื่องเครื่องมือทางการแพทย์โอเคดังนั้นข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้ว่าฝ่ายการเมืองเกี่ยวแต่คนระดับคุณวินนะครับไม่ได้ใหญ่พอจะมีตำแหน่งมาขายอย่างต่ำ 5,000 ตำแหน่งเรื่องนี้ต่อต้องใหญ่กว่าคนระดับคุณวินเพราะว่าคนที่มีตำแหน่งมาขายอย่างต่ำ 5,000 ตำแหน่งเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ใหญ่กว่าอธิบดีนะครับไม่มีทางเป็นได้แค่คนระดับคุณวินครับกรณีนายพิชิตนี่ผมถึงย้ำว่าพิชิตนี่เป็นตัวสำคัญเพราะพิชิตเป็นคนรับงานแก้คะแนนสอบรับงานโกงข้อสอบแปลว่าพิชิตต้องเป็นคนซึ่งได้ชื่อว่าใครซื้อคะแนนใครซื้อการสอบการโกงสอบพิชิตต้องรู้ว่าบอสใหญ่ของขบวนการนี้คือใครใช่ไหมครับเพราะพิชิตรู้ว่าต้องโกงให้ใครรู้ว่าต้องโกงให้ใครแปลว่าต้องได้โพยชื่อว่าใครเป็นคนจ่ายเงินเพื่อซื้อการโกงคะแนนแปลว่าพิชิตเนี่ยจะต้องรู้ว่าบอสใหญ่ที่เป็นคนขาย 5,000 คนคือใครพิชิตเนี่ยคือจิ๊กซอว์สำคัญนะครับวันนี้ผมดีใจมากที่พิชิตไม่ตายนะแต่ผมก็กังวลเหมือนกันว่าหลังจากนี้ชะตากรรมของพิชิตจะเป็นยังไงเพราะมันเคยเกิดเหตุการณ์พี่ตู่น่าจะจำได้ DSI เองเคยมีเจ้าหน้าที่ข้าราชการตายคาห้องขัง DSI เจ้าหน้าที่ที่ดินเจ้าหน้าที่ที่ดินนะครับตายคาห้องขังของ DSI มาแล้วผมก็กังวลแบบนี้เพราะพิชิตนี่เป็นตัวละครสำคัญว่าเขาจะลากไปถึงตอใหญ่
ของเรื่องนี้ได้ขนาดไหนแต่ฝ่ายการเมืองเนี่ยเกี่ยวแน่แล้วฝ่ายการเมืองที่เกี่ยวนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่สำคัญระดับรองนายกหรือรัฐมนตรีนะครับเรื่องนี้เป็นเสร็จไม่ได้มันถึงเห็นภาพไหมครับว่าทำไมคุณพัฒนาเนี่ยซึ่งต้องแถลงข่าวเรื่องพ่อทิพย์เนี่ยหลบแถลงข่าวเดี๋ยวไปเลยเพราะคุณพัฒนาแกรู้ว่าถ้าวันนี้แกแถลงข่าวเรื่องพ่อทิพย์เนี่ยคนไม่ได้ถามแค่เรื่องพ่อทิพย์จะถามเรื่องคุณวินแกถึงไม่ไปแถลงข่าวคุณตู่เสริมหน่อยฮะผมเติมตอนวันก่อนที่มาคุยกับศรีโรจน์ที่นี่ว่าเรื่องพิชิตมันจะโดนอะไรบ่หลังจากหายตัวไปผมก็สอบถามไปยังคนที่พอจะรู้เรื่องว่าอยู่สถานการณ์ไหนเขาก็บอกให้เจ้าหน้าที่ตำรวจประกบตัวทั้ง3 คนนี้ตั้งแต่ต้นคือหมายความว่านะครับถามว่าอยู่ได้ทุกที่เพียงแต่ว่าจะลงมือวันไหนเท่านั้นเองไปลาวก็ตามไปถึงลาวอยู่ชายแดนก็ตามประกบติดเลยนะครับเพราะว่าถ้าตัวละครนี้หลุดไปเนี่ยเห็นไหมทีนี้มันจะข้ามมันจะข้ามมันจะเรียงไอ้พวกนี้ก็เหมือนเขื่อนอยู่ในเวลาเนี้ยเพราะว่ามันมีบทบาทดังนั้นเนี่ยครับผลสอบมันต้องขยายผลและความเป็นจริงไอ้ 5,814 คนอย่างไรก็ต้องเปิดช่องให้ทางเลือกการเป็นพยานให้กับเขาแล้วก็ต้องตรวจสอบหาข้อเท็จจริงไอ้กรณีที่แก้ 100%ที่ไอ้นี่ยังไร้ร่องรอยเนี่ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับแหล่งข่าวที่เขาบอกว่าถ้าจ่าย 500,000 ทีเดียวคือไม่ต้องไปฝนเองไอ้ที่ไปแก้กระดาษคำตอบนี่แสดงว่าการซื้อขายเกิดขึ้นภายหลังแต่ว่าไอ้ที่ซื้อก่อนไอ้นั่นมันไร้ร่องรอยดังนั้นใน 15,000 กว่าคนนี้นะครับที่ไปใน 5,800 กว่าคนเนี่ยไอ้ที่เหลือร่วม10,000 คนนั้นไม่รู้ของจริงอีกเท่าไหร่ใช่มันเละมันพังไปหมดแล้วบ้านเมืองมันพังนะครับเพราะฉะนั้นในความชิบหายอันเนี้ยมันไม่มีใครสามารถที่จะไปป้องใครรัฐบาลอนุทินเนี่ยนะครับจะต้องนะครับใช้ความเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทุกชนิดต้องกล้านะครับไม่ใช่มาหยุดแค่3หรือบรรดาข้าราชการคนที่เกี่ยวข้องอีก55 คนไม่มีคนเขาไม่เชื่อไงแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีลักษณะของการปรักปรำต้องเอาพยานหลักฐานพิสูจน์ให้ถึงทุกที่ทุกทางนะครับแต่ว่า3 คนนี้ก็เป็นตัวจักรแต่ลำพันน้ำหน้าเฉพาะเขามันทำไม่ได้หรอกแต่สุดท้ายมันจะเอาตรงๆสุดท้ายมันก็คืออาจจะจบอยู่แค่นี้หรือเปล่าก็นี่ไงคนนี้โกงก็แค่นี้จบอยู่แค่นี้หลักฐานมันเป็นแค่นี้แล้วจบเลยมันไปไม่ถึงจริงๆไงสุดท้ายมันจะอาจถูกออกแบบหรือถูกดีไซน์ให้มันออกจบอยู่แค่นี้หรือเปล่าพี่ตู่ผมเคยเตือนรัฐบาลสมัยก่อนว่าเรื่องสุดซอยเนี่ยนะครับที่ให้คดีทุจริตซึ่งผมกลัวผมบอกเดี๋ยวมีเรื่องอื่นมาบวกแล้วจะพังเรื่องนี้พังอยู่แล้วและสุดท้ายพอเรื่องจำนำข้าวมาบวกพวกเดียวพังเรื่องนี้เนี่ยครับหนักเหมือนกันพอมันมีเรื่องไหนเรื่องเข้ามาบวกพวกเนี่ยที่มันเรื่องแรงคนรับไม่ได้เนี่ยสถานการณ์มันเอาไม่อยู่นะการเมืองมันไม่ได้อยู่เพียงแค่คะแนนเสียงนะครับหรือว่าอำนาจส่วนอื่นใดแต่ถ้าจังหวะมันผิดมันไม่ใช่เรื่องนี้เนี่ยมันมีทางแก้ก็คือว่าเอาตามเนื้อผ้าและต้องมีประสิทธิภาพรวดเร็วปปชเนี่ยนะครับซึ่งความจริงเนี่ยภายในที่ผมเช็คกันดูเนี่ยนะไอ้ข้อสอบจำนวนนะครับจำนวน 400,000 กว่าคนนั้นนะตรวจหมดแล้วนะแต่ความที่เป็นปปชทุกเรื่องล่าช้าหมดการเปิดเผยนักการเมืองภาคอีสานไหมใช้เวลา20 ปีนะ3-4 คนนะครับ1 คนก็ใช้เวลา10 กว่าปีทีนี้นี่ร่วม10,000 คน3 ชาติเสร็จทันหรือเปล่าถ้าความสามารถแบบเนี้ยดังนั้นเรื่องนี้ก็มีโอกาสพลิกวิกฤตศรัทธาที่ประชาชนมีต่อปปชเช่นเดียวกันแล้วก็พลิกฟื้นความศรัทธาของรัฐบาลเช่นเดียวกันคือหมายความว่าถ้าจำเป็นจะต้องเสียคนทักครึ่งกรมหรือว่าลามไปถึงไหนเนี่ยก็ต้องเดินไปตามนั้นแล้วคิดว่าจะทำไหมคิดว่าจะถึงขนาดแบบโอเคเฮ้ยต้องยอมว่ะคามิคาเซ่คือถ้าไม่ทำก็พังโอเคเพราะนี่นะครับถ้าข้อเท็จจริงมันไปถึงไหนเนี่ยนะครับบ้านเมืองที่เขาเปลี่ยนกันไปเนี่ยบางครั้งมันต้องอย่างที่บอกว่าที่นายกพูดเมื่อวานเนี่ยนะครับว่ามันยึดบุญคุณก็ไม่ได้ต้องข้อเท็จจริงเรื่องนี้มันให้อภัยกันไม่ได้เพราะมันเป็นการทำลายชาติคือเรื่องบางเรื่องนี้นะครับมันให้อภัยกันได้แต่เรื่องนี้เนี่ยให้อภัยกันไม่ได้มันจะเป็นอย่างที่พี่ตู่พูดว่าเฮ้ยถ้าจะเด็ดขาดจริงๆต้องจัดการแล้วก็ต้องถึง last boss ใช่ครับเพราะวันนี้ถึงไหมไม่ถึงครับถ้าดูทรงของการทำงานของปปชดูทรงแล้วมันไม่ถึงคือวันนี้เราเห็นว่าปปชเขาวางกรอบว่าสำหรับคนมีอำนาจเขาเอาแค่อธิบดี2 คน
ใช่ไหมครับเขาไม่เอาสูงกว่านั้น แล้วในแง่ไทม์ไลน์เนี่ยเขาไม่ตรวจสอบย้อนไปจนถึงคนที่ทำเรื่อง TOR เขาเอาหลัง TOR เป็นต้นมามันกรอบเขาเนี่ยนะครับเรื่องเพดานเนี่ยเอาแค่2 ทฤษฎีมันถูกเหตุการณ์ก่อน TOR ไม่ไปแตะเลย เพราะฉะนั้นมันมีปัญหาแล้วนะครับของปปชมีปัญหาของตำรวจผมคิดว่าผมก็ยังกังวลใจนะครับว่าวันนี้ต้องย้ำอย่างนี้พูดตรงๆนะครับว่าในความรู้สึกประชาชนเชื่อว่าฝ่ายการเมืองเกี่ยวประชาชนมองเห็นคนอย่างคุณวินเห็นคนอย่างคุณพิชิตนะครับคนระดับคนระดับคณะทำงานมันเล็กเกินกว่าจะมีตำแหน่งมาเล่ขายอย่างต่ำ 5,000 ตำแหน่งมันเล็กเกินกว่ามันจะสามารถจ่าย 500,000 แล้วจบได้เป็นข้าราชการโดยไม่ต้องกรอกคะแนนนะคนอย่างนี้มันไม่มีศักยภาพทำหรอกที่คุณเอาเงินไปจ่าย 500,000 นะครับแล้วคุณไม่ต้องกรอกอะไรเลยมีคนกรอกให้จนจบคนอย่างนี้มันทำไม่ได้เพราะประชาชนเนี่ยเขาเชื่อว่าฝ่ายการเมืองเกี่ยวเขาเชื่อว่าข้าราชการที่มากกว่าอธิบดี2 คนนี้เกี่ยวเพราะฉะนั้นความเชื่อประชาชนเป็นแบบนี้ถ้ารัฐบาลไม่สามารถทำให้ประชาชนมั่นใจได้ว่ารัฐบาลไม่ช่วยพวกตัวเองด้วยเรื่องราวต่างๆที่มันมีด้วยตัวละครที่บางคนเป็นหน้าห้องรัฐมนตรีสาธารณสุขบางคนถูกรองนายกแต่งตั้งไปอยู่ในตำแหน่งสำคัญในรัฐวิสาหกิจในองค์กรอิสระต่างๆนะครับบางคนเป็นทีมงานของรัฐมนตรีช่วยอย่างเงี้ยตอนนี้เอาในแง่ข่าวเนี่ยนะมันเกี่ยวกับรองนายก1 คนมันเกี่ยวกับรัฐมนตรี1 คนและมันเกี่ยวกับรัฐมนตรีช่วย1 คนคุณอนุทินจะบริหารความเชื่อของประชาชนยังไงว่ารองนายกไม่เกี่ยวรัฐมนตรีไม่เกี่ยวและรัฐมนตรีช่วยไม่เกี่ยวในเมื่อตัวละครที่แวดล้อมคนเหล่านี้มันเกี่ยวหมดแล้วอะเมื่อตัวละครมันเกี่ยวคนก็ต้องคิดว่าเรื่องใหญ่อย่างเงี้ยนายของแต่ละคนต้องเกี่ยวใช่หรือเปล่าถ้าคำตอบคือใช่แล้วการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดมันจบแค่พิชิตจบแค่วินประเทศไทยตอนนั้นเนี่ยนะครับจะเหมือนประเทศที่รอน้ำพึ่งหยดเดียวรอไม่ขีดไฟก้านเดียวที่มันจะพลึบขึ้นมาด้วยเรื่องใดเรื่องหนึ่งเหมือนที่พี่ตู่พูดเลยอันนี้หรือเปล่าฮะคุณผู้ชมครับเป็นเหตุผลที่คุณพัฒนาเบรกการให้สัมภาษณ์หรือว่าแถลงข่าวกับกรณีของพ่อทิพย์ซึ่งมันอีกกรณีหนึ่งนะนี่โกงสอบคืออันนึงนะอันนี้มีพ่อทิพย์อีกนะแต่เนื่องจากโกงสอบมันกระทบกับพ่อทิพย์เพราะว่ารัฐมนตรีไม่มาแถลงข่าวนะคุณผู้ชมครับอย่างนี้การทลายขบวนการสร้างพ่อทิพย์แจ้งเกิดเท็จเพื่อฟอกสัญชาติไทยให้กับทารกชาวจีนเรื่องนี้มันบานปลายจนหน่วยงานระดับกระทรวงต้องลงมาตรวจสอบด้วยตัวเองอย่างเร่งด่วนนะครับเรื่องนี้มันเกิดประเด็นขึ้นมาร้อนเลยนะฮะเพราะเมื่อวานนี้มีหมายข่าวว่าคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์ซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมีกำหนดนะก็คือต้องเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยตนเองที่โรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีซึ่งโรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีนะครับเป็นหนึ่งในรายชื่อของโรงพยาบาลที่มีการเปิดเผยในสื่อว่ามีบุคลากรของโรงพยาบาลมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้พวกนี้ก่อนนะฮะว่าบุคลากรของโรงพยาบาลคนหนึ่งนะฮะ1 คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ไม่ได้เหมารวมทั้งโรงพยาบาลนะแต่เป็นบุคลากรของโรงพยาบาล1 คนบรรยากาศในวันนั้นทางโรงพยาบาลจัดเตรียมโต๊ะฮะคุณผู้ชมเก้าอี้แบ็คดรอปชื่องานห้องแถลงข่าวเปิดแอร์เย็นช่ำนะฮะเครื่องดื่มคงเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะต้อนรับสื่อมวลชนที่ไปปักหลักรอทำข่าวและแน่นอนรอท่านรัฐมนตรีมาแต่พอถึงเวลา 11:15 นาทีเจ้าหน้าที่ของสบสเดินมาแจ้งครับพี่น้องๆสื่อมวลชนอีกแล้วอีกแล้วทำไมพูดคำว่ามันจะทำไมนะสมองเสื่อมทำไมสมองเสื่อมไม่ต้องห้ามพูดคำนี้ใช่ไหมแต่มันเหมือนไม่คำนำแบบเพราะออกมาจะรู้แล้วมีปัญหาแล้วเดี๋ยวมันมีคนเซ็นเซอร์อยู่เนี่ยเวลาประเด็นละพี่น้องๆสื่อมวลชนครับขอยกเลิกการแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับทำเอางงกันทั้งห้องฮะโดยมีการบอกว่าเหตุผลที่ยกเลิกนะครับบอกว่าท่านรัฐมนตรีพัฒนาไม่มาแล้วเพราะท่านมีภารกิจด่วนครับท่านรัฐมนตรีติดภารกิจด่วนต้องเดินทางไปร่วมงานเผาทำลายยาเสพติดของกลางที่จังหวัดสมุทรปราการครับซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวิรากูลเป็นประธานในงานท่านนายกไปรัฐมนตรีสาธารณสุขไม่มาได้ยังไงเผาทำลายยาเสพติดคุณต้องมาสิคุณจะไปทำไมสมิติเวชธนบุรีไปแถลงข่าวเรื่องพ่อทิพย์อันไหนมันสำคัญกว่าครับท่านก็เลยไปร่วมงานเผาทำลายยาเสพติดของกลาง
ก็เลยไม่ได้มาแถลงข่าวครับ ถามผู้เฝ้ามองทางการเมืองทั้งสองท่าน อันนี้ปกติใช่หรือไม่ครับเอาคนไหนก่อนคือพี่ตู่ การเป็นรัฐมนตรีเนี่ยทำหน้าที่ฝ่ายบริหารฝ่ายบริหารเช่นกำหนดการเรื่องการเผายาเสพติดเนี่ยจะต้องถูกกำหนดล่วงหน้าอยู่แล้วถ้าตัวเองจะต้องไปและในวันเดียวกันนั้นเนี่ยจะต้องแถลงข่าวเรื่องพ่อทิพย์ด้วยก็เพียงแค่ขยับก่อนหรือจะหลังเท่านั้นเองแค่นั้นก็ไปได้ทั้งสองงานจบใช่ ก็มันจะยากอะไรก็ฝ่ายบริหารนี่บริหารประเทศแค่สองงานคุณจะบริหารไม่ได้อะมันง่ายนิดเดียวโอเคไม่ด้วย ขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเรื่องของไอ้นี่นะฮะไอ้เผายานะแต่ท่านไม่ได้เดินทางไปตอนนั้นผมเข้าใจว่าท่านเดินทางไปนะถ้าท่านนายกไปคุณไม่มาได้ไงไม่ใช่นะท่านเป็นประธานเหมือนเป็นประธานโปรเจกต์แล้วก็มอบหมายได้แล้วเท่านั้นนะปรากฏว่าคือท่านรัฐมนตรีไปปรากฏการณ์อย่างนี้อันนี้คือคุณตู่พูดชัดเจนอ่ะครับคุณก็บริหารจัดการเรื่องของเวลาสิคือเขาไม่อยากจะไปแต่ไม่รู้จะยกเลิกความจริงก็ไม่ต้องนัดดิคือไอ้นี่วิธีการแก้ไขปัญหาก็ไม่ต้องนัดไอ้ที่โรงพยาบาลสมิติเวชไอ้ตอนที่นัดยังไม่รู้เรื่องจับวิน พอรู้เรื่องจับวินก็เลยรู้ว่าเรื่องจับวินมันเริ่มเป็นคนใกล้ตัวเองเพราะฉะนั้นอาจารย์ศิโรจน์ก็จะบอกว่าที่ยกเลิกตรงนี้เพราะไม่อยากจะตอบคำถามดร.วินที่โดนจับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโกงข้อสอบคือมันเป็นปัจจัยเดียวแล้วที่จะทำให้คนเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะครับไม่ยอมไปคือการแถลงเรื่องพ่อทิพย์ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วถ้าเกิดรัฐมนตรีแถลงได้ดีมันเป็นผลงานของรัฐมนตรีนะรัฐมนตรีพิพัฒน์เนี่ยเป็นรัฐมนตรีที่โลกลืมอยู่แล้วนะครับท่านทำงานอะไรคนก็จำไม่ค่อยได้อยู่แล้วแล้วเรื่องพ่อทิพย์เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่วันนี้เราทราบแล้วว่าวันก่อนที่เราคุยกันเนี่ยเราคิดว่าโรงพยาบาลที่ทำทะเบียนเกิดเก๊ทำสูติบัตรเก๊เนี่ยเป็นโรงพยาบาลเอกชนกิ๊กก๊อกนะครับแต่เปิดชื่อมาเพราะมันโรงพยาบาลเอกชนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงดังนั้นความเชื่อของคนต่อโรงพยาบาลเนี่ยเสียหายและความเชื่อของคนว่าโรงพยาบาลไทยนี่มันกลายเป็นพวกจีนเทามาเฟียจีนซื้อได้เนี่ยมันเสียหายรัฐมนตรีต้องมาแถลงมันเป็นงานใหญ่มากมันคือความเชื่อมั่นต่อระบบสาธารณสุขไทยด้วยซ้ำเมื่อรัฐมนตรีไม่มานะครับมันมีเหตุผลเดียวคือท่านเนี่ยไม่อยากตอบเรื่องคุณวินหรือเอางี้ด้วยความเป็นธรรมกับท่านอาจจะมองว่าปัญหายาเสพติดมันเป็นปัญหาระดับชาติใหญ่กว่านายกยังไม่ไปได้เลยครับนายกยังไม่ไปได้เลยครับอย่างที่บอกมันง่ายๆก็ปัญหาก็คือว่าไอ้ตารางกำหนดงานเนี่ยของนายกมันต้องถูกกำหนดล่วงหน้าซึ่งของรัฐมนตรีเนี่ยเพียงแจ้งหมายข่าวปรับเวลาเนี่ยใช่ใครเขาก็พร้อมกันทั้งหมดและที่สำคัญคือเป็นโอกาสของรัฐมนตรีสาธารณสุขเหมือนกันเพราะว่าพอมีเรื่องพ่อทิพย์เนี่ยก็จะเป็นที่รับรู้ของผู้คนว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขหนึ่งชื่ออะไรนามสกุลอะไรได้ทำหน้าที่ในการบริหารแก้ไขปัญหาอะไรคือถ้าเป็นนักการเมืองโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะถือว่าในวิกฤตนี้มีโอกาสเขาก็จะได้แอคชั่นนู่นนี่นั่นสารพัดแต่ว่านี่ปรากฏพอมันมีเรื่องอื่นๆก็ไม่พร้อมที่จะเผชิญและความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับก็ควรจะแจ้งยกเลิกตั้งแต่ต้นก็ไม่ควรจะนัดนะครับแล้วก็ทีนี้ผมดูนายกวันนี้เขาก็มีงานหลายงานนะเพราะมันมีเรื่องไอ้แถลงข่าวเรื่องไอ้สอบท้องถิ่นด้วยเนี่ยมันก็มีความต่อเนื่องกันแต่ว่าเรื่องหลายเรื่องที่มันประเดประดังคือการหนีคำตอบนั้นเนี่ยมันใช้ได้เพียงแค่ระยะสั้นนะคือคุณไม่ได้หนีได้ตลอดไปหรอกนะครับผมก็พยายามจะมองว่าเอามีอุบัติเหตุเหมือนอย่างที่ว่าแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันต้องเผชิญหน้าตอบทุกคำถามไม่ว่าคำถามเนี่ยนะครับจะขยายไปอย่างไรก็ตามก็พร้อมจะต้องเผชิญอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับอันนี้คือเราก็ไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมท่านถึงเรื่องที่จะไปงานเผายาเสพติดแล้วก็ยกเลิกการแถลงข่าวตรงนี้อันนี้เราไม่อ่านใจท่านไม่ได้นะครับอันนี้เราวิเคราะห์กันเราวิเคราะห์เป็นอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าจะให้เวทระหว่างปัญหายาเสพติดกับปัญหาไอ้พ่อทิพย์เนี่ยที่มันเกิดขึ้นตรงนี้คุณผู้ชมในมุมของคุณผู้ชมคิดว่า2ปัญหานี้อันไหนมันมีคือมันเป็นปัญหาทั้ง2อย่างแหละแต่อันไหนมันหนักหนาสาหัสกว่ากันต้องพูดอย่างนี้มันไม่ใช่ประเด็นเรื่องปัญหาไหนสำคัญวันงานที่ท่านไปเนี่ยมันเป็นงานเผายาเสพติดซึ่งท่านไม่ไปเนี่ยก็มีคนอื่นเผาแทนท่านได้ใช่แต่ว่าครับข้าราชการ4เผาแทนได้มันไม่ใช่การแก้ปัญหายาเสพติดก็พูดก่อนเผาก็ได้ใช่หรือว่าหลังเผาก็ได้คือตอนนี้พอรัฐมนตรีเลือกไปเผาเรื่องยาเสพติดแต่ไม่ยอมตอบคำถามเรื่องพ่อทิพย์และไม่ยอมตอบคำถามเรื่องคุณวินเนี่ยนะรัฐมนตรีเผาตัวเองไปแล้ว
การไปเผายาเสพติดเนี่ยผลคือวันนี้รัฐมนตรีเผาตัวเองเรื่องความน่าเชื่อถือนะว่าคุณไม่เห็นความสำคัญของเรื่องพ่อจิ๊บคุณเลือกไปจุดไฟเผายาเสพติดซึ่งนั่นไม่ใช่การแก้ปัญหายาเสพติดนะครับการเผาเจ้าหน้าที่ราชการคนไหนก็เผาได้ยามหน้าตึกคนไหนก็เผาได้ แต่เรื่องพ่อทิพย์เนี่ยมันไม่มีใครตอบแทนท่านได้ยิ่งเรื่องในวียิ่งไม่มีใครตอบแทนในวินเนี่ยไม่มีใครตอบแทนท่านได้ท่านน่ะเผาตัวเองไปแล้วเรื่องนี้อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับสสพรรคประชาชนคุณปิยรัตน์หรือคุณโตโต้นะครับวันนี้แถลงที่รัฐสภาบอกว่าขบวนการอุ้มบุญหรือพ่อทิพย์นี้นะครับผู้ชมไม่ได้หยุดอยู่แค่โรงพยาบาลที่เราเพิ่งพูดคุยกันนะครับแต่ยังมีเครือข่ายเชื่อมโยงไปถึงโรงพยาบาลเอกชนย่านพระราม 9อีกด้วยนะฮะย่านพระราม 9นะครับมีโรงพยาบาลอะไรบ้างคุณผู้ชมลองคิดดูจนถึงตอนนี้นะตำรวจสามารถทลายขบวนการนี้และจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วถึง33คนมีตั้งแต่พ่อทิพย์ชาวไทยมีทั้งหมด14คนนะฮะแม่ชาวจีนอีก12คนนะฮะพ่อชาวจีนตัวจริงพ่อเนี่ย5คนนะฮะตัวจริงนะฮะรวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะครับแต่มันไม่จบแค่นี้เพราะตำรวจกำลังขยายผลติดตามเด็กที่เข้าข่ายเกิดจากกระบวนการสวมสิทธินี้อีกกว่า164คนผมขออนุญาตจากเรื่องนี้ไปกันต่อเรื่องนี้ได้ไหมครับสั้นๆดราม่าข้าวราดแกงของคุณสุปจีมันเกี่ยวพันกับปากท้องของพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับหลังจากก่อนหน้านี้นะฮะกระทรวงพาณิชย์นะฮะซึ่งนำโดยนะคุณสุปจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีนะครับท่านรองนายกด้วยนะผุดไอเดียต่อยอดโครงการไทยช่วยไทย plus นะฮะด้วยโครงการข้าวแกงไทยช่วยไทยจำหน่ายข้าวแกงจานละไม่เกิน40 บาทเขาบอกว่าทัวร์ลงสนั่นเลยนะครับเสียงตอบรับมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะในมุมของพ่อค้าแม่ค้าร้านข้าวแกงล่าสุดคุณสุปจีได้ข่าวว่ายอมถอยแล้วนะครับเมื่อวานนี้เพจ Facebook คุณสุปจีก็ออกมาโพสต์นะบอกว่าเมื่อมีกระแสทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยหลากหลายเราก็ยินดีรับฟังและพร้อมจะทบทวนนะครับและระบุว่าเราจึงได้ระงับแผนที่จะนำเสนอเรื่องนี้ต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับนี่คือโพสต์ของท่านนะฮะและเมื่อวานนี้คุณสุปจีก็ได้ย้อนถามฝ่ายค้านด้วยนะครับเพราะฝ่ายค้านเป็นคนพูดใช่ไหมว่าไอ้40 บาทจริงๆมันมี30 บาทด้วยนะมันมี40 บาททำไมมันต้องแพงขนาดนั้น30 บาทมีซึ่งคุณสุปจีก็ย้อนถามว่ามีไหมคะข้าวแกง30 บาทอยู่ที่ไหนฟังเสียงครับฝ่ายค้านยังไงครับเพราะว่าเหมือนกับออกมาโจมตีว่าจริงๆแล้วข้าวแกง40 บาทที่เป็น สิ่งที่ไม่จริงเพราะมันมี30 บาทอยู่อย่างเงี้ยครับมีไหม30 บาทอยู่ที่ไหนมีไหมคะมีไหมน้องๆก็ถ้ามีก็คือมันเป็นคำตอบที่พวกเราน่าจะรู้กันเองอยู่แล้วว่าถ้ามีจริงก็ดีนะคะก็เป็นทางเลือกที่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรารับฟังไม่ต้องอธิบายอะไรมันคือสิ่งที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเห็นกันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันถ้าสามารถหารับทานได้ที่30 บาทก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะก็จะแปลกใจตรงที่ว่าแล้วทำไมถึงมีเสียงเรียกร้อง มาที่กระทรวงพาณิชย์ให้ช่วยดูแลในเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมครับเอาพูดตรงๆอ่ะเหมือนคุณสุปจีช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เหมือนโดนข้าวผสมแทรกโดนทุกเม็ดทุกดอกนี่ขนาดท่านเงียบๆไปแล้วนะคือแบบเนื่องจากทำงานหลังบ้านนะทำงานพยายามที่จะคิดเนื่องจากว่าอะไรที่มันเป็นโครงการดีๆช่วยเหลือปากท้องประชาชนทำออกมาก็โดนอีกคือเคสข้าวแกง40 บาทผมว่ามันพลาดนิดเดียวก็คือว่ามันคล้ายๆเรื่องทุเรียนจำได้ไหมที่แกเป็นไลฟ์ขายทุเรียนกับพิมพ์ริพายแล้วพ่อค้าแม่ค้าทุเรียนก็เลยเกิดความกังวลว่าราคาทุเรียนจะลงไงแต่ราคาทุเรียนตอนนี้มันไม่ได้ลงมันไม่ลงไงแต่ตอนนั้นคนกังวลว่าไอ้สุปจีเป็นไรจะทำให้ราคาทุเรียนลงหรือเปล่าใช่เคสนี้คล้ายๆกันคือพอไปประกาศเรื่องข้าวแกง40เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็กังวลไปด้วยว่าสมมติเขาขาย50-60เนี่ยไปเจอข้าวแกงรัฐบาลมันจะลงหรือเปล่าใช่ไหมครับมันก็เป็นความกังวลแต่ว่าคือผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยที่ประชาธิปัตย์ไปเถียงคุณสุปจีเรื่อง30 บาทนะคือผมนี่เป็นคนกินข้าวแกงนะครับแล้วก็ผมเนี่ยย่านที่ผมกินเนี่ยก็ไม่ใช่อยู่ในย่านที่เป็นย่านของแพงนะครับก็ต้องยอมรับว่าคุณชัยชนะประชาธิปัตย์บอกว่ามันมีข้าวแกง30 บาทเนี่ยนะครับมันมีก็จริงแต่มันต้องไปหาแบบเฟ้นหาเต็มที่นะครับแต่ว่าราคาเฉลี่ยในกรุงเทพมันแทบจะไม่มีแล้วมันยังต่ำมันก็40-50หมดแล้วนะครับผมก็อยากจะเห็นเหมือนกันจริงๆผมพูดเรื่องนี้เดี๋ยวคุณชัยชนะก็จะมาตอบโต้ผมนะครับแต่ว่าในเมื่อพี่ผมอยู่ประชาธิปัตย์คนชอบบอกว่าผมไม่กล้าว่าพรรคพี่ตัวเองผมว่าเรื่องนี้นะครับคือคุณชัยชนะบอกว่าข้าวแกง40 บาทเป็นข้าวแกงกุ้งมังกรนะเอาอย่างนี้แล้วกันผมท้าประชาธิปัตย์คุณเปิดหน้าพรรคเลยให้คุณชัยชนะขายข้าวแกง40 บาทแล้วมีกุ้งมังกรอย่างที่คุณว่าสุปจีคุณทำได้ไหม
เนี่ย นี่ถามพรรคประชาธิปัตย์ที่ท่านองค์อาจข้ามไพบูลย์อยู่นะ ผม ประ ถาม ชาธิปัตย์ เลย พี่ชายคุณนะพี่ชายแท้ แต่ผมคิดว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องพรรคเป็นคุณชัยชนะเองมากกว่า ชัยชนะเดชเทโช แต่อยากให้คุณชัยชนะลองพิสูจหน่อยว่าไอ้ข้าวแกง30 บาทที่คุณบอกว่ามีเนี่ยโอเคมันมีบางพื้นที่มันมีแน่แต่มันไม่ใช่แมสหรอกคุณอยู่อโศกมันมีไหมล่ะข้าวแกง30 บาทนะ ถามน้องๆมีไหม คุณอยู่พระราม9 พี่ มัน ช่างภาพมีไหม เออ ข้าวแกง30 บาทมีไหมฮะ ไม่มี ไม่มี บ้านผมอยู่เขตดุสิตไม่ใช่เขตไฮโซเนี่ยข้าวแกง30 บาทก็ไม่มีอะครับ เพราะฉะนั้นคือโอเคคุณสุประจีก็อย่างที่พี่ตู่พูดพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะแต่ถ้าเกิดจะบอกว่าข้าวแกง30 บาทหาได้ทั่วไป หรือข้าวแกง40 บาทเป็นข้าวแกงกุ้งมังกรเนี่ยผมอยากเห็นจริงๆพรรคประชาธิปัตย์ถนนเศรษฐศิริเปิดเลยนะครับขายข้าวแกงกุ้งมังกร40 บาท โอเค ถ้ามีผมจะไปเหมาหน้าร้านเลยร้อยกล่องเลยผมจะกินกุ้งมังกร100 ตัวในวันเดียวเลย คืออย่างนี้คือผมว่ากระทรวงพาณิชย์ข้าราชการนี่ก็โหดร้ายคุณสุปจีเหมือนกัน ทำไมอ่ะ เพราะว่าเวลาที่สมมุติว่าจะทำเรื่องนี้ เรื่องข้าวแกง40 บาท มันต้องให้ข้อเท็จจริงหมดว่าข้าวแกงณปัจจุบันในแต่ละย่านราคาไม่เท่ากันข้าวแกงในโรงเรียนในรั้วมหาลัยก็ราคาก็ถูก ใช่ เห็นไหมทีนี้ไอ้วิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็คือหมายความว่าเมื่อรัฐจะเอาเงินเข้าไปอุดหนุนเนี่ยควรจะเลือกแนวทางอย่างไร เช่นในรั้วมหาลัยจะช่วยยังไงข้างนอกนี่นะครับคนจนจะช่วยอย่างไร และก็มีตัวอย่างร้านนี่นะครับที่เขามีจิตอาสาเนี่ยก็มีเยอะนะที่ก็ให้เยอะขายถูกเนี่ยเราดูทาง YouTube เนี่ยจะเห็นว่าก็มีจำนวนหนึ่งแต่ว่าพอพัวเนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยแต่อะไรกลายเป็นว่าทุกเรื่องทะเลาะหมดทั้งที่จริงนั้นนะครับผมเองก็เห็นว่าคิดดีๆหาทางออกให้นะครับเหมือนยุคหนึ่งเนี่ยที่ว่าคนเดือดร้อนในเรื่องจำนวนเรื่องข้าวเนี่ยทำประเทศไทยทำข้าวโอชาข้าวเหนียวผสมข้าวเจ้าก็ขายข้าวราคาถูกความจริงก็กินแล้วเหมือนข้าวญี่ปุ่นเหมือนกันนะแต่ว่านั่นก็เลิกกันไปแล้วคือณขณะนี้เนี่ยคือทุกเรื่องนั้นเสนอถูกตีตกเสนอตีตกแต่ว่านะครับก็บทเรียนที่สำคัญคุยกันเสียอธิบายนี่ครับมีซีรีส์เรื่องราวแต่ต่อไปนี้เนี่ยร้านใดประสงค์เข้าสู่โครงการเนี่ยราคาที่เป็นจริงนะครับช่วยซัพพอร์ตได้คนกินอิ่มให้สอดคล้องกับรายได้ณปัจจุบันซึ่งผมว่านี่ครับถ้าทำข้อมูลครบเนี่ยตอบได้ทุกทิศทางนะครับคือผมดูนะครับความเห็นในการโต้แย้งต่างคนต่างโต้กันแบบนี้แล้วท้ายที่สุดข้อพับเห็นไหมมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรพอพับมาขอเสริมคุณตู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกเป็น2 กลุ่มด้วยกันนะอาจารย์มุมแรกจากฝั่งรัฐบาลมองว่านี่คือการถูก discredit และถูกแซะทางการเมืองจนทำให้โครงการดีๆต้องล้มพับไปประชาชนต้องเสียโอกาสได้ทางเลือกราคาถูกนะครับมุมที่2จากฝั่งของนักวิชาการมองว่านโยบายนี้อาจจะยังมีช่องโหว่อยู่เพราะกลุ่มคนที่ได้ประโยชน์โดยตรงคือพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยไม่ใช่ประชาชนนะแถมการเอาเงินรัฐไปอุดหนุนปลายทางแบบนี้ควบคุมได้ยากมันไม่ยั่งยืนสู้ไปแก้ไขปัญหาที่ต้นตอด้วยการลดราคาต้นทุนวัตถุดิบตั้งแต่ต้นทางจะดีกว่านี่คือมุมมองของสองฝั่งแต่เอาละตอนนี้เขาถอยละพอถอยแล้วก็โอเคก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวตั้งหลักอะไรมากันใหม่แล้วก็อาจจะคิดอะไรให้มันรอบคอบมากกว่านี้สื่อสารให้มันดีกว่านี้นะครับคุณผู้ชมตอนหลังก็จะแย้งเอานะเนี่ยก็คือหมายความคือผมอยากจะบอกคุณสุภจีว่ากระทรวงพาณิชย์นี่เขาเคี่ยวลากดินนะและความที่ไม่มีนักการเมืองเข้าไปผสมอยู่ตรงนั้นเนี่ยข้าราชการเนี่ยนะครับถือว่าเขามีความสามารถและก็เข้าใจว่ารัฐมนตรีที่มาจากภาคเอกชนเขารู้การสร้างความพึงพอใจเพราะว่าหลักคิดเนี่ยมันไปกันแต่ว่าต้องมีคนที่เขารู้จักเขาเรียกว่ารู้จักประชาชนรู้จักร้านรวงร้านค้าซึ่งจะอธิบายได้หลากหลายมิติ แล้วก็อยู่ที่จังหวะการตัดสินใจว่าเนี่ยในแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่ารัฐจะเข้าไปยังไงส่วนที่ข้อเสนอว่าเอาไปข้างบนเลยเนี่ยนะครับไปเจรจากับบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยไอ้นี่ก็ยิ่งยากไปอีกนะครับแทนที่ว่ารายได้จะไปให้กับยักษ์เนี่ยความจริงต้องควบคุมยักษ์แต่รายได้ก็ให้พ่อค้าแม่ค้าซึ่งรายได้วันๆนึงไม่ใช่กี่ตังค์นะเนี่ยนะครับหาเช้ากินค่ำเหมือนกันเหมือนประเทศไทยเหมือนกันโอเคครับประมาณนี้นะครับงั้นเราไปต่อเลยนะครับนิดเดียวฮะคุณผู้ชมขอเวลานิดนึงแต่นี่เป็นประเด็นสำคัญเรื่องของคุณป้อมพาวุฒิครับคุณผู้ชมนะครับอย่างนี้ฮะเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองอีก1 เรื่อง
ที่คอการเมืองเขาเฝ้าสังเกตอยู่นะครับคุณผู้ชมครับและมีการตั้งข้อสงสัยว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองใช่หรือไม่อย่างไรกับกรณีการขอออกหมายจับในคดี Forex นะครับเล่าย้อนไปเล็กน้อยฮะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาจู่ๆก็มีกระแสข่าวบอกว่า DSI เตรียมขอศาลอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาในคดี Forex นะฮะประมาณ30 รายซึ่งหนึ่งในนั้นมีชื่อของคุณป้อมพาวุฒิซึ่งท่านเป็นสสพรรคประชาชนอยู่ด้วยเรื่องนี้มีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าท่าทีการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านพลตำรวจโทรุตพลนวรัตน์ท่านนี้นะฮะเพราะเมื่อนักข่าวไปถามท่านรัฐมนตรีถึงประเด็นการหัวสวท่านแทบจะไม่ตอบเลยนะครับแต่พอถูกถามเรื่องคดี Forex ให้ข้อมูลแบบชัดเจนนะชัดถ้อยชัดคำบอกว่ากำลังเตรียมขอศาลออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องประมาณ30 คนและเมื่อนักข่าวจี้ถามตรงๆบอกว่าไอ้จำนวนนั้นน่ะไอ้30 คนน่ะมีคนชื่อป้อมพาวุฒิไหมท่านรัฐมนตรีก็ตอบยืนยันทันทีว่ามีครับคุณผู้ชมแต่มันไม่จบแค่นี้ฮะความพีคเพราะนักข่าวก็ถามต่อว่าอ้าวแล้วถ้าศาลอนุมัติออกหมายจับแล้วอ่ะจะนำกำลังไปบุกจับเลยหรือไม่ท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าตามระเบียบก็คงต้องเป็นแบบนั้นซึ่งจุดนี้ทำให้เกิดการเปรียบเทียบทันทีว่าเอ้าแล้วสสอีกคนนึงอ่ะที่โดนข้อหาหนักอะครับที่เป็นเจ้าของเว็บพนันนะครับทำไมไม่มีการเตรียมการที่จะไปจับเขาหรือมีการขู่หรือเปล่าว่าจะไปจับเขาเหมือนกรณีแหละครับแต่มันไม่จบเท่านี้คุณผู้ชมเพราะในช่วงเย็นของวันเดียวกันศาลอาญาได้มีคำสั่งยกคำร้อง ยกคำร้องการขอออกหมายจับคุณป้อมพาวุฒิโดยศาลอนุมัติหมายจับให้แค่2 คนที่มีพยานหลักฐานและมีผู้เสียหายชัดเจนเท่านั้น2 คนเท่านั้นนะจาก30 คนเนี่ยซึ่งคุณป้อมพาวุฒิศาลไม่อนุมัติให้ออกหมายจับนะครับสิ่งที่กลายเป็นหมัดฮุกสำคัญของเรื่องนี้คืออะไรรู้ไหมฮะเหตุผลที่ศาลอาญาระบุไว้ในการยกคำร้องครับซึ่งปกติเราแทบจะไม่ค่อยได้เห็นศาลให้เหตุผลลงลึกระดับนี้นะไม่แน่ใจอาจจะต้องถามพี่ตู่เรื่องนี้นะครับแต่ศาลชี้ว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้ยังอยู่ในวิสัยที่สามารถออกหมายเรียกได้เพราะเขาไม่เคยหลบหนีและเคยมาพบเจ้าหน้าที่แล้วจึงไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องออกหมายจับเลยศาลยังได้ระบุเหตุผลสำคัญที่ทำเอาหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยบางหน้าชานะอาจจะเป็นฝั่งตรงข้ามของพรรคประชาชนหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะแต่ศาลอาญาต้องพิจารณาหลักฐานอย่างถี่ถ้วนครับเพราะอะไรฮะเพราะศาลท่านบอกว่าเพื่อป้องกันมิให้ถูกใช้เป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งทางการเมืองครับทำให้สุดท้ายแล้วการขอหมายจับสสป้อมพาวุฒิตกไปครับคำถามคืออันนี้มันกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือเปล่าเอาแบบตรงไปตรงมาตั้งแต่เริ่มต้นแหละตั้งแต่จุดเริ่มต้นของคดีนี้ดีกว่าเกี่ยวข้องคุณป้อมพาวุฒิเอาท่านไหนก่อนดีแล้วแต่เลยเอาคนเคยโดนคดีก็ได้คนเคยโดนคดีคืออย่างนี้พี่ตู่คือก่อนหน้านี้เนี่ยประธานศาลฎีกานะครับได้ออกคำสั่งเรื่องการห้ามฟ้องปิดปากแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาครับคือเรื่องนี้แทบจะเราไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่ว่าเมื่อประธานศาลฎีกาเนี่ยประกาศเป็นแนวทางแล้วก็เป็นนโยบายให้กับศาลเนี่ยที่จะป้องกันเรื่องการฟ้องปิดปากต่อมาเนี่ยนะครับเรื่องที่ศาลแนะนำให้ใช้หมายเรียกเพราะทั้งหมายจับและหมายเรียกเนี่ยจะมีลักษณะเจตนาเดียวก็คือต้องการเอาผู้ต้องหาเนี่ยมาสอบปากคำซึ่งเนี่ยนะครับก็ถือว่าถ้ายังมีความสามารถที่จะตามผู้ต้องหามาได้ถ้าไม่มา2 ครั้งจึงไปขออนุมัติหมายจับทีนี้ที่ผ่านมาพอโทษถ้าอัตราสูงเนี่ยก็จะใช้วิธีหมายจับทั้งที่บางทีเนี่ยนะครับมีวิสัยที่จะเนี่ยนะครับที่จะออกหมายเรียกได้คือขั้นตอนการดำเนินการของ DSI เนี่ยจะแตกต่างจากตำรวจเมื่อเวลาผู้ต้องหาไปเนี่ยจะต้องพกทนายไปและทาง DSI เนี่ยต้องพกอัยการหมายความว่าถ้าไม่ครบองค์ประกอบ4นี้จะพิจารณาสืบสวนสอบสวนไม่ได้นะครับคือผมนี่เคยถูก DSI สอบเนี่ยผมถามว่าคุณพกอัยการมาเอาไม่มาผมก็ไม่มีทนายทั้งนั้นเจ้าก็บันทึกไว้แล้วกันว่าต่างฝ่ายต่างไม่มีเครื่องเคียงกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้คุณพาวุฒิเองก็ต้อง
ต้องรู้ว่านะครับจากเดิมโอน 18 ครั้ง 28 ล้าน และจนกระทั่งขยายมา 800 กว่าล้านเนี่ยมันต้องทำการบ้านอะไรกันเยอะเหมือนกัน คือการที่ศาลไม่อนุมัติหมายจับนั้นก็ดูเบาสถานการณ์ข้างหน้ากันไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือว่าศาลอาญาได้ทำเนี่ยนะครับตามภารกิจที่ประธานศาลฎีกาได้มอบหมายเรื่องการฟ้องปิดปาก เพราะนี่นะครับกราบใดที่ผู้ต้องหาเนี่ยยังไม่มีพฤติการที่หลบหนีจึงไม่มีเหตุเนี่ยนะครับ แต่ละคนคดีเรื่องโกงข้อสอบทำไมเขาออกหมายจับ เพราะมีพฤติกรรมนู่นไปลาวบ้างไปชายแดนบ้างไปอะไรบ้างเห็นไหมนี่มีพฤติการหลบหนีแต่กรณีของพาวุธเนี่ยเขาให้ความร่วมมือคือหมายความว่าไป DSI แล้ววันนั้นเขาก็ไปแสดงตัวด้วยนะเพราะฉะนั้นจึงไม่มีเหตุผลอื่นที่ศาลจะอนุมัติหมายจับเพราะว่านะครับผู้ต้องหาเนี่ยได้มาพบกับพนักงานสอบสวนเองก่อนที่ศาลจะพิจารณากันเสียด้วยซ้ำครับอาจารย์ศิโรจน์มองไงครับอันนี้มันดูตั้งแต่วันแรกก็เราก็ติดตามอย่างใกล้ชิดเนาะเพราะเราก็ไม่สามารถที่ไปตัดสินคุณพาวุฒิได้นะครับกลายเป็นว่าพอหลักฐานต่างๆมันออกมานู่นนี่นั่นแล้วท่านก็ให้ความร่วมมือสุดท้ายศาลท่านก็คือไม่ต้องออกหมายจับก็ผมว่าศาลก็พูดไว้อย่างชัดเจนแล้วนี่เป็นการพยายามที่จะ discredit สกัดดาวรุ่งอย่างที่คุณไหมสิริกัญญาพูดหรือเปล่าครับว่าเฮ้ยนี่เป็นการสกัดดาวรุ่งมาแรงของพรรคประชาชนหรือเปล่าในการอันนี้ผมไม่กล้าตอบนะครับเพราะว่าใครเป็นดาวรุ่งของพรรคหรือเปล่านั่นเป็นเรื่องของพรรคเขานะครับแต่ว่าผมว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับผมในฐานะประชาชนคือเราเนี่ยเป็นคนในประเทศที่เห็นจริงๆว่าผู้มีอำนาจรัฐในบ้านเราเนี่ยใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือกันแกล้งทางการเมืองเก่งผมอาจจะไม่เคยติดคุกอย่างพี่ตูแต่ผมว่าในหมู่คนที่ทำสื่อผมก็ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับคือผมเนี่ยไม่เคยติดคุกอย่างพี่ตูแต่ว่าในฐานะคนทำสื่อผมก็เป็นคนที่โดนคดีเยอะใช่ไหมครับแล้วคดีของผมทั้งหมดเนี่ยมันไม่เคยไปถึงศาลเลยมันจบที่โรงพักหมดไม่ไปถึงแม้แต่อัยการด้วยซ้ำแต่คนที่ฟ้องร้องผมเนี่ยนะครับเป็นฝ่ายการเมืองทั้งนั้นเลยผมเคยโดนนักการเมืองคนหนึ่งที่เป็นสสแถวแจ้งวัฒนะนะครับแกล้งไปฟ้องผมกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ที่แม่เสรียงโดยที่ผมไม่รู้เรื่องเลยผมเคยโดนกองทัพเนี่ยนะครับแจ้งข้อหากบฏกับผมเพียงเพราะผมไปขึ้นเวทีเรื่องรัฐธรรมนูญกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์พ่อคุณจุลพันธ์กับคุณธนาธรเพราะฉะนั้นผมว่าเราอยู่ในประเทศที่ฝ่ายการเมืองเนี่ยใช้กฎหมายกันแกล้งคนบ่อยแล้ววิธีที่แกล้งง่ายที่สุดคือออกหมายจับโดยไม่ออกหมายเรียกผมว่าคนที่เป็นนักการเมืองรุ่นพี่ตู่นะครับหรือคุณณัฐวุฒิหรือใครก็ตามเนี่ยรู้ดีว่าไอ้การมุกของการออกหมายจับก่อนออกหมายเรียกเนี่ยมันเป็นวิธีที่ง่ายสุดในการกลั่นแกล้งเพราะว่าธรรมชาติของคนพอได้ยินว่าใครคนใดคนหนึ่งโดนหมายจับเนี่ยสังคมตัดสินแล้วว่ามันต้องเลวจริงๆมันถึงโดนหมายจับใช่ไหมครับเพราะในเคสนี้เนี่ยผมว่ามันก็มีความผิดปกติตั้งแต่ออกหมายจับก่อนมีหมายเรียกนะครับแล้วการออกหมายจับเกิดขึ้นหลังจากที่เขาไป DSI แล้วเขาไปให้ข้อมูลมาแล้วแล้วก็ได้มีการตกปากรับคำว่าจะมีการให้ข้อมูลกันต่ออันนี้ต่อให้ไม่ใช่ป้อมพาวุธจะเป็นใครก็ตามนะครับจะเป็นนักการเมืองพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคไหนก็ตามเนี่ยเกิดขึ้นกับใครเรื่องนี้พิรุธแน่คุณออกหมายจับโดยไม่มีหมายเรียกก็พิรุธนะครับคุณออกหมายจับหลังจากที่เจ้าตัวเขาเพิ่งไป DSI มาเขาแสดงตัวอย่างชัดเจนแล้วเขาไปให้ข้อมูลให้ความรู้คุณจะออกหมายจับด้วยข้อหาอะไรนั้นผมว่าสิ่งที่ศาลพูดเนี่ยชัดเจนแล้วนะครับและเป็นสัญญาณที่ดีเลยว่าศาลไม่ใช่องค์กรอิสระผมว่าวันนี้เราอาจจะมีนักการเมืองบางคนที่คิดว่าองค์กรอิสระเป็นของตัวเองแล้วจะใช้องค์กรอิสระแกล้งใครก็ได้วันนี้ศาลบอกว่าท่านเนี่ยไม่ใช่องค์กรอิสระนะอย่าทำแบบนั้นซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับทีนี้เคสป้อมพาวุธผมทิ้งนิดนึงคือไอ้เรื่อง800 ล้านที่พูดกันในหลายคนเกิดความสับสนนะครับ800 ล้านคือธุรกรรมที่โอนไปโอนมาไม่ได้หมายถึงว่าแกมีเงินผิดกฎหมาย800 ล้านนะต้องเข้าใจตรงนี้กันเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดกันผมเติมให้นิดนึงนะครับเป็นโจทย์ที่พาวุธจะต้องไปชี้แจงคือไอ้ forex เนี่ยคือถ้าโอนไปนอกเนี่ยนะครับโอนเข้าโอนนอกประเทศเนี่ยไม่ผิดแต่ถ้าโอนในเนี่ยผิดนะครับมันเป็นโจทย์ที่ไปแก้ไขการบ้านคือไอ้800 ล้านคือวงเงินที่ใช้ในการโอนไปโอนมาเป็นอย่างที่ว่าแต่ว่าหลักในคดีเนื่องจากว่าพอในประเทศมันไม่อนุญาตนะครับผมว่าไปวางแผนสู้คดีถ้าไม่มีการโอนภายในเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับที่ว่านี้ยังไงก็ไม่มีความผิดนะครับคือหมายความว่าคือถ้าโอนนอก 100% ก็รอดนะครับเวลาโอนออกที่เกี่ยวข้องกับ forex นะแต่ว่าถ้าภายในเนี่ยก็เนี่ยมันมีช่องว่างนะครับในทางกฎหมายแต่ยังไงก็หนทางการต่อสู้กันคดีอีกยาวไกลอย่างนี้
เราไม่ใช่ศาลเนาะ ถูกต้อง เราไม่ได้ตัดสินว่าคุณป้อมพาวุฒิผิ ผิ ด ดถูก หรือ มันไม่ได้ เราไม่ได้เกี่ยวกับเรา เราแค่นำเสนอ เราก็ตั้งข้อสังเกตในประเด็นต่างๆที่เหมือนอื่นส่วนคุณป้อมพาวุฒิแกก็ต้องไป สู้ใน ไป ทา สู้ งคดีนั้น ของ เนี่ย แกเอง โจทย์คดีนี้อยู่เท่านี้ ครับผม ใช่ส่วนรัฐมนตรียุติธรรมอยากให้ท่านขยันพูดเรื่องคดีหัวสวให้เยอะหน่อย เพราะคดีนี้ก็อยู่ใน DSI แล้วคนกังวลว่าจะมีการเป่าคดีหรือเปล่า ก็รอดูฮะ ไม่ค่อยเห็นรัฐมนตรีพูดเรื่องคดีสวไง อันนี้งานท่านเลย รอท่านภารกิจเยอะเดี๋ยวรอท่านเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีหน่อยได้ไหมครับทีมงานขอบคุณครับเราพยายามอยู่นะฮะในทุกวีคทุกวันฮะตอนเนี้ยถ้ารัฐมนตรีท่านไหนมาได้เอาหมดเลยท่านไหนก็ได้ขอให้มีมาสักท่าน โอเค นะครับ ขอบคุณมากครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีพัฒนาพร้อมพัฒน์ก็อยากจะถามท่านเหมือนกันท่านรัฐมนตรียุติธรรมก็อยากถามท่านเหมือนกัน ถ้าท่านนายกให้เกียรติก็ยิ่งดีเลยนะฮะ ที่จริงเนี่ยควรจะมานะจะได้อธิบายให้สิ้นข้อสงสัยความจริงเป็นประโยชน์กับตัวเขา ถู เอก ง ครับ แล้วผมไม่ได้อคตินะ แล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศชาติก็คือหมายความว่าเป็นกระจกส่องอีกทางหนึ่ง ใช่ผมไม่ได้อคติแล้วผมไม่ได้มีความโกรธแค้น ผมว่ารัฐมนตรีที่มีชื่อเหล่านี้ก็เปลี่ยนความคิดเสียใหม่ก็ออกมาเนี่ยนะครับผมว่าก็เป็นผลดีกับตัวท่านเองอะ แล้วถ้าท่านอธิบายได้ดีแล้วคุณผู้ชมฟังแล้วเฮ้ยมีเหตุมีผลจบถูกต้องไหมครับเราไม่ได้ตัดสินท่านแต่ที่แน่ๆผมอยากจะแนะนำนี้ฮะขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินนะเม็ดอมซิงค์พลัสนะครับนี่คือจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับคุณผู้ชมครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซึ่งมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากเลยนะครับต่อกันที่อ้อยอันโอสถนะฮะคุณผู้ชมครับจากไมบาซินมาอ้อยอันโอสถนะครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้อยอันโอสถนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถนะฮะขอบคุณอ้อยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ หลานผมก็กินนะครับเนี่ย ใช่ดีเขากุยดีครับ วันก่อนยังขโมยของหลานกินเลยครับ ไข้ตัวร้อนนะไข้ตัวร้อนนะฮะ เห็นหลานมีลองกินดู นะครับแต่อันนี้ฮะคุณผู้ชมครับผงปรุงรสหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อนะครับต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับต้องรสหนึ่งนัมเบอร์วันนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษนะฮะ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับขอบคุณมากๆครับรสหนึ่งที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่กาแฟครับคุณผู้ชมครับนี่เติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวครับทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทนะครับได้มากถึง165 กรัมครับสุดคุ้มขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมต้องลองแล้ววันนี้ฮะไปที่ 7-Eleven ทั่วประเทศนะครับบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับขอบคุณมากๆครับผมต่อฮะคุณผู้ชมครับนี่ฮะคือแอป Sereno นะครับผมบอกงี้ก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยห้องน้ำที่ดีนะมันสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแอป Sereno ครับผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีทแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมครับสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำของท่านนะครับด้วยแอป Sereno หาซื้อได้วันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok นะฮะและ thailandpostmart.com ใน thailandpostmart.com ก็คือร้าน Thai Detergent Shop นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแอป Sereno แบบแผ่นชีทมอบให้กับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ อาจารย์ซิโร่นะฮะพี่ตู่ ครับ ขอบคุณมากครับอีกอันหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่จอเสริมสุดล้ำทำงานพร้อมกันได้ถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนี่คือนวัตกรรมใหม่ BrainTech Tri-Screen นะครับคุณผู้ชมครับ4 หน้าจอครับพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชมด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อแบบง่ายครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีฮะแสนง่ายจริงๆนะฮะน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดครับตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
สายรายการสายคอนเทนต์ครีเอเตอร์ใช่ไหมสายแชทสายเล่นหุ้นสายอะไรก็แล้วแต่โอ้โหแบบนี้สะใจเลยนะครับเพราะว่าสีหน้าจอเนี่ยมันสามารถแบ่งทำงานนะคุณจะพรีเซนต์งานอย่างเงี้ยวันนี้คุณอาจารย์ศิโรจน์มองคอมเมนต์ใช่ไหมพี่ตู่ดูคอมเมนต์ของผมก็มีคอมเมนต์ของผมสมมุติผมจะดึงแบบพรีเซนเทชันผมลากไปที่หน้าจอพี่ตู่ได้เลยพี่ตู่ก็เห็นพรีเซนเทชันอาจารย์ถ้าไม่เห็นผมก็ลากไปได้เลยยังมีหน้าจอตรงนี้อันนึงนะครับนั่นหมายความว่าคนนั่งตรงข้ามของผมเนี่ยนิดหนึ่งเวลาประชุมกันนี่มันเลยนะอย่างนี้โอ้สุดๆครับผมสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยนึกออกไหมครับอย่างนี้ได้ด้วยนี่เวลาพรีเซนต์ ก็ง่ายดีมันก็เห็นกันหมดใช่เห็นหมดใช่ครับเนี่ยครับสีหน้าจอปั๊มปึ้งเห็นไหมนี่แบบนี้เลยนะครับเข้าไปแล้วเทโรดิจิทัลใน Facebook สุดท้ายท้ายสุดนิดเดียวสั้นๆนี่เห็นไหมผมจบ5 โมงครึ่งพอดีเป๊ะปลากระป๋องครับเราเชื่อใครดีครับคุณผู้ชม คือหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีประชาชนออกมาร้องเรียนนะครับบอกว่าเจอปลาหมอคังดำยัดไส้ในปลากระป๋องยี่ห้อดังฮะคุณผู้ชมมันมีข่าวต้นเรื่องนี่คุณผู้ชมล่าสุดฮะมีผลแลบ DNA ผลแลบ DNA ยืนยันชัดเจนว่าปลากระป๋องยี่ห้อดังเนี่ยมันยัดไส้เอาปลาหมอคังดำมาแทนเอามาแทนอะไรเอามาแทนปลาซาดีนมีผลตรวจด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมสสพรรคประชาชนคุณณัฐชาร่วมกับไบโอไทยและสภาองค์กรของผู้บริโภคออกมาแถลงข่าวร่วมกันเกี่ยวกับกรณีนี้ซึ่งมีการเปิดเผยบอกว่าก่อนหน้านี้นำปลากระป๋องที่ได้รับร้องเรียนจากประชาชนไปส่งตรวจนะครับกับหน่วยงานภาครัฐภายใต้กระทรวงอวหลายแห่งแต่ถูกปฏิเสธนะฮะโดยให้เหตุผลว่าผู้บริหารมองว่าเป็นประเด็นทางการเมืองเหรอโอเคโดยผลตรวจนี้ขัดแย้งกับข้อมูลที่กรมประมงและสคบบอกว่าเป็นปลานิล เดี๋ยวก่อนนะกรมประมงและสคบบอกว่าเป็นปลานิลซึ่งทางอย.เองก็ได้ออกมายืนยันผลตรวจปลากระป๋องเช่นเดียวกันโดยผลตรวจที่ได้คือปลานิลและปลาซาดีน2ที่ตรวจออกมาผลไม่เหมือนกันสั้นๆยังไงต่อดีครับอาจารย์ศิโรจน์ก็เอายังไงต่อดีผมแค่อยากรู้เฉยๆว่าถ้าสมมติองค์กรหมายถึงว่าหน่วยงานรัฐบอกว่าคือปลานิลถูกไหมปลาซาดีนซึ่งหน่วยงานรัฐนะครับคงระดับกระทรวงถูกไหมฮะแต่อีกอันนึงคือเป็นผลแลบ DNA สถาบันการศึกษาจากสถาบันเราไปทางไหนดีครับก็ถ้าถามผมเป็นคนเชื่อสถาบันการศึกษาครับว่าเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการโกหกเราแต่หน่วยงานรัฐนี่มันอาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐนะครับอาจจะมีนักการเมืองหรือข้าราชการบางส่วนหรือไม่ที่ได้ประโยชน์จากการปกปิดความจริงนะครับผมก็จะให้น้ำหนักกับสถาบันการศึกษามากกว่าครับโอเคคุณตู่จตุพรผู้คร่ำวอดในวงการการเมืองคือตอนที่มีเรื่องปลากระป๋องเน่าเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนตั้งกระทู้ถึงรัฐมนตรีนี่คือยุคนู้นใช่ไหมยุคนู้นยุคที่เป็นดังมากเนี่ยข้าวก็เป็นหม้อปลากระป๋องก็เน่าแล้วก็มีการพิสูจน์เหมือนอย่างที่ว่านี้คือไม่ใช่ว่าปลาไปเน่าในกระป๋อง ก็คือปลามันเน่าก่อนที่จะใส่กระป๋องพิสูจน์ได้ถึงขนาดนั้นแล้วมันมีความเหม็นที่จดจำไปตลอดนะครับเพราะว่ามันเหม็นมากเหม็นติดมือก็แล้วกันผมก็ได้ตั้งกระทู้จนกระทั่งว่ารัฐมนตรีหลังจากนั้นก็ต้องตัดสินใจลาออกเพราะทนกระแสสังคมก็ไปไม่ได้ครับพอมาคราวนี้ความเป็นจริงนั่นนะถ้าต้องการจะทำปลากระป๋องปลาหมอคางดำก็เขียนสินะครับเพราะว่าถ้าหน้ากระป๋องว่าเป็นปลาชาดีนข้างใดเนี่ยเป็นคางดำหรือแม้กระทั่งปลานิลก็ผิดนะคือปัญหาว่าปลากระป๋องทำจากปลานิลก็ต้องบอกเรานี่ถามจริงเคยกินปลากระป๋องที่ทำมาจากไอ้ปลานิลวะล่ะไม่เคยเห็นไม่เคยพบไม่เคยเห็นทีนี้เนี่ยนะครับกรณีปลาหมอคางดำนี้ก็เหมือนกันครับก็คือหมายความว่าหน้ากระป๋องคุณเขียนว่าทำจากปลาอะไรเห็นไหมเพราะนี่นะครับมันมี2ปลาเท่านั้นครับแต่ว่าพอปลานี้มันไม่ต้องพิสูจน์รู้รูปลักษณ์มันก็เห็นอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่คือถ้าคนมันเกิดความนิยมวันหนึ่งอยากกินปลากระป๋องไอ้ปลาหมอคางดำทุกคนมันก็เป็นทางเลือกของเขาก็เป็นทางเลือกของเขาแต่ว่าต้องไม่มีลักษณะนะครับที่มันไม่ตรงปกนะครับสคบเขาต้องมีหน้าที่นะครับตรวจมาถึงขนาดนี้นะครับก็คือดูปลาก็รู้แล้วก็ตามนั้นส่วนใครจะมองว่านี่คือประเด็นการเมืองหรือประเด็นอะไรก็แล้วแต่หรือประเด็นปลากระป๋องประเด็นปลากระป๋องโอเคครับคุณผู้ชมประมาณนี้ครับแล้วปลากระป๋องคางดำก็ยังไม่มีใครรับผิดชอบในประเทศเรานะครับก็เดี๋ยวคงต้องดำเนินการต่อผมไม่รู้ว่าเขาจะดำเนินการต่ออะไรยังไงเดี๋ยวคงติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะฮะคุณผู้ชมครับรวมถึงประเด็นอื่นๆที่มันเกิดขึ้นครับ
ขนาดปลากระป๋องยังต้มเราได้ครับประเทศเนี้ยคุณยังไว้ใจปลากระป๋องไม่ได้เลยฮะ ก่อนหน้านี้ขนาดไข่ไก่ยังปลอมเลยตอนนี้ปลากระป๋องยังปลอม อย่างนี้นะครับมันเหมือนบางทีเนี่ยเรามองซ้ายมองขวาข้างหน้าข้างหลังเนี่ยมันดูเหมือนทำไมประเทศมันสิ้นหวังกับ แล้วตอนปลากระป๋องเน่าอะยี่ห้อชาวดอยบอกยี่ห้อเห็นไหมชาวดอยนี่ปลาทะเลมันจะเป็นตับปลากระป๋องยี่ห้อชาวดอย มันก็น่าสงสัยตั้งแต่ทีแรกแล้ว เอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปว่ามองซ้ายมองขวามองข้างบนมองข้างล่างข้างหน้าข้างหลังทำมันมีแต่ปัญหาเหลือเกินนะครับประเทศนี้มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าสิ้นหวังหมดหวัง แต่ผมขอหยิบยกคำพูดของคุณหมอวรสที่มาในรายการเมื่อวานนี้นะฮะโฆษกกระทรวงสาธารณสุขและโฆษกกรมสุขภาพจิตนะครับท่านก็บอกว่าไม่ได้เราต้องมีหวังคนเราต้องมีหวังแน่นอนแหละมันรู้สึกงั้นแต่เราต้องมีหวังเพราะมันไม่มีหวังปุ๊บเนี่ยมันจะจบโดยเฉพาะสื่อท่านพูดผมนอกรอบนะโดยเฉพาะสื่อเนี่ยคุณต้องมีหวังเพราะว่าสื่ออย่างอาจารย์ศิโรจน์ก็ถือว่าเป็นสื่อเหมือนกันถูกต้องไหมเรามีไม่มากก็น้อยอิทธิพลทางความคิดของคนเพราะฉะนั้นเราต้องมีหวังว่าประเทศต้องดีขึ้นพี่ตู่เราต้องมีหวังผมเชื่อว่าพี่เดินทางเข้าการเมืองก็คือเราต้องมีหวังว่าประเทศต้องดีขึ้นถ้าผมอยู่กับอาจารย์แล้วลึกๆอาจารย์มีหวังไหม มีอาจารย์มีหวังขอบคุณมากนะครับเพราะฉะนั้นเราจงมีหวังกันต่อไปขอบคุณแขกรับเชิญของผมทั้งสองท่านครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการนะครับทั้งหมดนี้คือถมไปเถียงลาไปก่อนครับมีหวังกันครับสวัสดีครับ